สารมันบุรุษตระกูลเย่ทหารองครักษ์ทำลายสุสานนี้ให้ราบคาบทุกภายหลุมศพให้ข้าคนตระกูลเย่สมควรที่จะมีศพถูกทิ้งไว้กลางป่าเท่านั้นไม่หยุดเร็วเข้าหยุดพวกเจ้าไอสัตว์ตัวน้อยรอจนกว่าท่านเทพจักรพรรดิจะเสด็จมาถึงพวกเจ้าทุกคนจะไม่ได้ตายดีเมื่อครู่เจ้าพูดว่าท่านเทพจักรพรรดิหรือใครคือท่านเทพจักรพรรดิโดยธรรมชาติแล้วก็คืออี้เสินหวงผู้ที่อยู่ใต้คนเพียงคนเดียวและอยู่เหนือคนนับหมื่นเจ้ากำลังบอกว่าไอ้หนุ่มสัตว์ร้ายเยเซินนั่นคือเทพจักรพรรดิองค์ปัจจุบันหรือพยายามจะข่มขู่คุณหนูผู้นี้หรือเจ้าหาข้ออ้างที่ดีกว่านี้ไม่ได้หรือไงไปจัดการทำลายโลงศพนั้นซะหยุดหยุดเจ้าช่างกล้าหาญยิ่งนักท่านในที่สุดท่านก็มาถึงท่านผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านไร้ความสามารถที่ปล่อยให้ไอสารเลวตัวน้อยพวกนี้เพื่อทำลายสุสานของตระกูลอี้ขุดสุสานและรบกวนความสงบของบรรพบุรุษของเจ้าเย่หลิงซวงนางสารเลวที่เสียสติไปแล้วอย่าแม้แต่จะคิดตายในชาตินี้ข้าต้องการให้เจ้าใช้ชีวิตทั้งหมดของเจ้าอยู่ในความทุกข์ทรมานไม่สิ้นสุดอยู่ไม่ได้ตายไม่ถึงแค่เจ้าสุนัขจรจัดตัวนี้เนี่ยนะเจ้าไม่มีคุณสมบัติพอเช่นนั้นข้าจะให้เจ้าได้เห็นว่าข้ามีคุณสมบัติหรือไม่เป็นแค่สุนัขจรจัดตัวหนึ่งแต่กลับเพิกเฉยต่อการมีอยู่ของเทพสงครามผู้นี้ข้าไม่รู้จริงๆว่าใครให้ความกล้าหาญแก่เจ้าทิ้งนี้เป็นแค่เทพสงครามแห่งดินแดนใต้แต่เจ้ากล้าที่จะต่อต้านข้าอย่างนั้นหรือแล้วใครให้ความกล้าแก่เจ้าไอ้หนุ่มสารเลวดูเหมือนเจ้าจะโกรธจนหน้ามืดตามัวเช่นนั้นเมื่อข้าทรมานเย่หนาเทียนไอ้แกสารเลวนั่นเจ้าจะแสดงสีหน้าแบบไหนออกมาข้าตั้งตารอคอยมันจริงๆเย่หลิงซวงเจ้ากำลังหาที่ตายไอ้คนโมบาบินจับตัวมันเป็นไปได้อย่างไรพลังรวมของคุณศึกทั้ง5เพียงพอที่จะต่อกรกับผู้เชี่ยวชาญระดับปรมาจารย์ได้เขาทำได้อย่างไรถึงได้สังหารคุณศึก3คนได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ไอ้คนโมบาบินเจ้าจะมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ได้อย่างไรเจ้าไม่มีค่าพอที่จะรู้ดูสิว่านี่คืออะไรเครื่องยิงล็อกเป้าปืนใหญ่หุ้มเกราะข้าไม่คาดคิดเลยไอ้หนุ่มสัตว์ร้ายเจ้ามีความสามารถในการมองเห็นอยู่บ้างแล้วในท่าพลังต่อสู้ของเจ้าจะน่ากลัวถ้าข้าลงมือเพียงครั้งเดียวข้าสามารถทำให้เจ้าตายโดยไม่มีที่ฝังศพได้ความเขลาเจ้ายังคงมองตายอยู่แม้เผชิญหน้ากับความตายตายซะเจ้าจะสามารถต้านทานแม้แต่กระสุนปืนใหญ่ได้อย่างไรเว่ยอู่เต้าเตรียมตัวตายซะเจ้าข้าไม่ได้ข้าคือเทพสงครามแห่งอาณาเขตใต้เทพสงครามแห่งดินแดนใต้เจ้าคู่ควรแล้วหรือเจ้ากล้าหนีเย่เฉินข้าผู้เป็นเทพสงครามมีคุณูปการทางทหารแม้แต่จักรพรรดิเทพเขาไม่อาจดูหมิ่นข้าเขาไม่สามารถดูหมิ่นจอมทัพผู้นี้ได้ถึงเพียงนี้เจ้ามีคุณงามความดีทางทหารนั่นคือสิ่งที่เจ้าใช้พึ่งพาในการกระทำอย่างบ้าบิ่นอย่างนั้นหรือเจ้ากล้าดียังไงมาติข้าตีเจ้าเพราะเจ้าอยู่ในตำแหน่งแต่ละเลยหน้าที่ข้าตีเจ้าเพราะเจ้าใช้อำนาจในการก่ออาชญากรรมวันนี้
ข้าจะใช้ชีวิตสุนัขของเจ้า เพื่อปลอบประโลมดวงวิญญาณของตระกูลเย่ทั้งหมดของข้าบนสวรรค์ ไม่ หยุด ยี่เฉินหยุด ข้าไม่คาดคิดเลยว่าเจ้าสตรีที่ชั่วร้ายและมีพิษสงผู้นี้ยังมีคนที่เจ้าห่วงใยอยู่ในใจ หากข้าฆ่าเขา เจ้าจะเสียใจมากหรือไม่ หยุด ยี่เฉินหากเจ้ากล้าสังหารหมู่เต้า เจ้าก็จงลืมเรื่องที่จะได้รู้ไปตลอดชีวิตนี้ได้เลย ว่าใครคือผู้ที่สังหารหมู่ตระกูลยีของเจ้าในตอนนั้น พวกเขาเป็นใครกันแน่ เจ้าหมายความว่าอย่างไร ข้าหมายความว่าอะไร เจ้าคงไม่โง่พอที่จะเชื่อว่า เมื่อ 20 ปีก่อน เด็กวัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่งจะสามารถกวาดล้างตระกูลยีของเจ้าได้ทั้งหมดใช่หรือไม่ ข้าเป็นเพียงชนวนของการสังหารหมู่ครั้งนั้นเท่านั้น ผู้ที่ทำลายตระกูลยีของเจ้าอย่างแท้จริง คือคนอื่นโดยสิ้นเชิง ใครกันแน่ ใคร พวกเขาคือคนที่เจ้าไม่มีทางหาเรื่องได้ตลอดชีวิตนี้ ข้าขอแนะนำเจ้าหากเจ้ารู้ว่าอะไรดีสำหรับตัวเอง จงรีบปล่อยหูเต้า ข้ายังสามารถไว้ชีวิตสุนัขของเจ้าและบิดาของเจ้าได้ นับจากนี้ไปเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีก มิฉะนั้น เราก็จะพินาศไปด้วยกันและจะไม่มีใครรอดชีวิต เจ้ากำลังข่มขู่ข้าอยู่หรือ บอกข้ามาหรือไม่บอก ยีเฉิน เจ้าต้องการตายจอริงริงหรือไม่ เช่นนั้นมาดูกันว่าปากของเจ้าจะแข็งกว่า หรือชีวิตของไอ้หนุ่มสัตว์ร้ายผู้นี้จะแข็งกว่า แกไอ้สัตว์เลวทำไมไม่รีบพูดออกมา เจ้าอยากให้จอมทัพผู้นี้ถูกเหยียบจนตายทั้งเป็นหรือไง ข้าจะพูด ผู้ที่สังหารหมู่ตระกูลยีของเจ้าทั้งหมดในตอนนั้น คือผู้ว่าการสูงสุดแห่งซื่อเจียง และปรมาจารย์นิกายทั้ง4แห่งซื่อเจียง ตอนนั้นข้าเพียงแค่บอกพวกเขา ข่าวที่ว่าตระกูลยีครอบครองหอกสังหารมังกร และจากนั้นข้าก็ใส่ยานอนหลับ ลงในเหล้าของตระกูลยี ส่วนเรื่องที่เหลือ พวกเขาเป็นคนทำทั้งหมด เจ้ากำลังข่มขู่ข้าอยู่หรือ โศกนาฏกรรมของตระกูลเย่ในตอนนั้น ก็ถูกดำเนินการโดยไอ้พวกแกสาเลวเหล่านั้น ผู้บัญชาการสูงสุดแห่งเซอร์เจียนเป็นทูตขยายอาณาเขตผู้กุมอำนาจมหาศาลสีปรมาจารย์สำนักไม่เพียงแต่มีพลังมหาศาลเท่านั้น แต่พวกเขายังได้รับการสนับสนุนจาก5สำนักใหญ่ของข้า หากเจ้าพลาดแต่ต้องข้าตาเสียทั้งหมด จะทำให้เจ้าตายโดยไม่มีที่ฝังศพ ครั้งนี้ข้าไม่ได้พยายามข่มขู่เจ้า เมื่อผู้ว่าการสูงสุดแห่งซื่อเจียงและปรมาจารย์นิกายทั้ง4ร่วมมือกัน พวกเขาคือสวรรค์ในซื่อเจียงแห่งนี้ แม้แต่ขุนนางขั้นหนึ่งของราชสำนักปัจจุบันมาถึง พวกเขาก็ยังต้องระมัดระวังตัว แม้ว่าความแข็งแกร่งของเจ้าจะน่าเกรงขาม ต่อหน้าพวกเขา เจ้าก็เป็นได้แค่เพียงมดที่ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยเท่านั้น เจ้ากำลังเจรจาต่อรองกับข้าอยู่หรือ ข้าไม่ได้กำลังเจรจาต่อรองกับเจ้า แต่กำลังให้โอกาสเจ้าได้มีชีวิตอยู่ หากเจ้าปล่อยพวกเราตอนนี้ เราสามารถถือว่าความบาดหมางของเรายุติลง มิฉะนั้นข้าจะเรียกพวกเขาทั้งหมดมาที่นี่ อย่างเลวร้ายที่สุดเราก็จะพินาศไปด้วยกัน ตายไปด้วยกัน เจ้าไม่คู่ควร อย่าว่าแต่ผู้ว่าการใหญ่ซื่อเจียงและ4เจ้าสำนักเลย แม้แต่องค์ประมุขเองมา เขาก็ยังไม่สามารถช่วยชีวิตสุนัขแก่ตัวนี้ได้ ไม่ช้างโอหังยิ่งนะในซูจินนี้ไม่เคยมีใครกล้าดูหมิ่นผู้บัญชาการสูงสุดทันทีนี้ และพวกเรา4ปรมาจารย์สำนัก ดีมาก เดิมทีข้าตั้งใจไว้ว่า หลังจากสังหารเว่ยอู่เต้าและเย่หลิงซงแล้ว จะไปตามหาพวกเจ้าทั้งหมดในภายหลัง ข้าไม่คาดคิดเลยว่าพวกเจ้าทั้งหมดจะปรากฏตัว เช่นนี้ก็ดีเหมือนกัน ข้าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง วันนี้ ข้าจะใช้ชีวิตสุนัขของพวกเจ้าทั้งหมด เพื่อสักการะดวงวิญญาณของตระกูลเย่ผู้ล่วงลับของข้าบนสวรรค์ เช่นนั้นไอ้หนุ่มสัตว์ร้ายเจ้าก็รู้แล้วสินะ ว่าพวกเราคือผู้ที่ทำลายล้างตระกูลอีของเจ้าในตอนนั้น ในเมื่อเจ้ารู้แล้ว เจ้ากล้าดียังไงถึงมาพูดจาโอหังต่อหน้าพวกเรา การปล่อยให้เจ้าไอ้หนุ่มสัตว์ร้ายหนีไปได้ในตอนนั้น เป็นความกังวลที่ฝังใจพวกเรามาโดยตลอด สวรรค์ทรงเมตตา และส่งเจ้ากลับมาหาพวกเรา คราวนี้ให้หญิงชราผู้นี้ได้เห็นว่าเจ้าจะรอดไปได้อย่างไร ไอ้หนุ่มสัตว์ร้ายข้าจะให้เงื่อนไขแก่เจ้า3 ข้อ ข้อแรกปล่อยเว่ยอู่เต้า ข้อที่2มอบทวนสังหารมังกรของตระกูลอีข้อที่3คุกเข่าขอความเมตตาและสาบานว่าจะจงรักภักดีจำไว้ว่าเงื่อนไข3 ข้อนี้เป็นข้อบังคับ เป็นแค่ผู้ว่าการใหญ่ซื่อเจียง กล้าที่จะอวดดีต่อหน้าองค์จักรพรรดิผู้นี้อย่างนั้นหรือ ช่างเป็นอำนาจราชการที่ยิ่งใหญ่เสียจริง เราผู้เป็นฮ่องเต้ก็จะให้ทางเลือกเจ้า3 ทาง 1. ความตาย 2. ความตาย 3. หรือความตาย ยีเฉิน เจ้าต่อหน้าผู้ว่าการสูงสุดแห่งซื่อเจียงและปรมาจารย์นิกายทั้ง4ยังกล้าที่จะอวดดีอีกหรือ เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นจักรพรรดิเทพสูงสุดจอริงลิงหรือ
รีบปล่อยหูเต้า สารภาพและยอมจำนน ปล่อยเขาไป ได้ เช่นนั้นข้าจะปล่อยเขาไป มือ เจ้ากำลังข่มขู่ข้าอยู่หรือ หูเต้า ท่านผู้ว่าการสูงสุดขอรับ รีบสังหารไอ้หนุ่มสัตว์ร้ายนี่ซะ โปรดแก้แค้นให้หูเต้าด้วย ท่านผู้ว่าการสูงสุดขอรับ ไอ้หนุ่มสัตว์ร้ายเมื่อก่อนคือยาตายายของเจ้าพ่อและแม่ของเจ้าล้วนตายอยู่ใต้ฝ่าเท้าของข้าคำคู่และข้อความเมตตาต่อหน้าข้ายังมุดบนทานบัดนี้เจ้ากลับสังหารเทพสงครามไว้ต่อหน้าข้าเจ้าเช่าป่ายิ่งนัก เป็นเจ้าเองสินะ วันนี้ข้าจะถลกหนังเจ้าและดึงเส้นเอ็นเจ้าออกมา ใช้โลหิตสดๆของเจ้า เพื่อจะรึกป้ายสุสานของตระกูลที่ทั้งหมดของข้า เพื่อปลอบโยนดวงวิญญาณของพวกเขาบนสวรรค์พิฆาตมังกร ทวนสังหารมังกรมันคือทวนสังหารมังกรหัวหน้าแห่งอาวุธทั้งปวงผู้สังหารมังกรสูงสุดมันจะกัดโลกลาไม่มีใครกล้าขัดขืนเพียงแค่รัศมีอันน่าสะพรึงกลัวของทวนสังหารมังกรนี้เท่านั้นก็ไม่ยากที่จะเห็นได้ว่าตำนานนี้ไม่เป็นเท็จเลยแม้แต่น้อย ไอ้หนุ่มสัตว์ร้ายยายเจ้าไม่รีบถวายทวนสังหารมังกรศักดิ์สิทธิ์เสีย พวกเราสามารถมอบความตายที่รวดเร็วให้เจ้าได้มิฉะนั้นข้าจะทำให้เจ้าต้องอ้อนวอนขอความตาย เจ้าต้องการหอกพิฆาตมังกรหรือ เอาไปสิ เดี๋ยวแล้วเด็กผู้นี้บรรลุถึงขอบเขตปรมาจารย์แล้วยอดเยี่ยมภายในเวลาเพียง20 ปีเจ้าสามารถปล่อยให้แค่เพียงสุนัขจรจัดที่ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเติบโตมาถึงระดับนี้ได้ทวนสังหารมังกรสมคำเลยจริง ท่านผู้ว่าการสูงสุดขอรับปรมาจารย์3 ท่าน พวกท่านยังยืนรออะไรอยู่ รีบสังหารไอ้หนุ่มสัตว์ร้ายนี่ซะ ฉีกเขาออกเป็นหมื่นชิ้น ไม่ว่าในกรณีใดก็ตามอย่าให้โอกาสเขาได้หายใจ อีหลิงซูไม่ต้องกังวล ข้าจะสังหารให้พวกแก่สารเลวเหล่านี้ทันที แล้วค่อยหันมาจัดการเจ้านางผู้หญิงใจอำมหิต ๆให้สารเลวเจ้ายิงปลาโทษจริงอีกหรือในสถานการณ์เช่นนี้เตรียมตัวตายซะ โลหิตนองพื้น3 ชื่อ วิญญาณหอกจะไม่ยอมตกสู่ทุลีโลก ดวงวิญญาณของตระกูลอี้บนสวรรค์ จงฟังเสียงคำรามของมังกรผ่านในสวรรค์ณบัดนี้ ไป ไป เป็นไปได้อย่างไร ผู้ว่าการสูงสุดและปรมาจารย์3 ท่านร่วมมือกัน แต่กลับไม่อาจเทียบได้กับการโจมตีเพียงครั้งเดียวของเขา พลังของเจ้าไม่ใช่ระดับปรมาจารย์หรือ นั่นมันเมื่อ8 ปีที่แล้ว เป็นไปไม่ได้8 ปีที่แล้วเจ้าเป็นเทียนวัยรุ่นคนหนึ่งเจ้าจะเป็นปรมาจารย์ได้อย่างไร ต้องเป็นทัวร์สังหารมังกรแน่ๆที่ทำให้เจ้ามีพลังอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ ชายหนุ่มเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานเช่นเจ้า เจ้าคู่ควรที่จะถูกเรียกว่าปรมาจารย์ด้วยซ้ำไปหรือ เจ้าคู่ควรที่จะตั้งคำถามในความแข็งแกร่งของข้าหรือ ตอนนี้เจ้ากำลังตื่นตระหนกใช่หรือไม่ น้องชายข้าผิดไปแล้วข้ารู้ตัวว่าข้าผิดไปแล้วจริงๆ ได้โปรดอย่าฆ่าข้าเลย นี่คือวิธีที่เจ้าขอความเมตตาหรือ คุกเข่าลงให้ข้าเดี๋ยวนี้ ก็ได้ ข้าจะคุกเข่าน้องชายเจ้ารู้เรื่องนี้ ตอนนั้นมันเป็นเพราะปรมาจารย์เท่าเหล่านั้นทั้งหมด พวกเขาโลภในหอกสังหารมังกรของตระกูลยีของเรา นั่นคือเหตุผลที่พวกเขาเข็นฆ่าตระกูลยีของเราทั้งหมด ข้าก็ถูกข่มขู่และถูกบังคับเช่นกัน ถูกข่มขู่หรือ หากเจ้าไม่ได้บอกพวกเขาว่าหอกพิฆาตมังกรอยู่กับตระกูลอี้ของเราไอ้พวกอ่อนแอเหล่านั้น พวกมันจะคู่ควรที่จะรู้ที่อยู่ของหอกพิฆาตมังกรหรือ หากไม่ใช่เพราะเจ้าวางยาพิษท่านปู่ในงานเลี้ยงวันเกิดของท่านมดปลวกเพียงไม่กี่ตัว พวกมันจะคู่ควรที่จะทำลายตระกูลอี้ของเราหรือ20 ปีผ่านไปแล้ว และเจ้ายังต้องการที่จะนำอาทิของท่านแม่และพวกเขาออกมาทำให้พวกเขาอับอายหรือ เจ้าถึงกับขุดหลุมศพและทำลายสุสานตระกูลอี้ของข้าขอความเมตตาหรือ เจ้าคู่ควรหรือหงออิง ค่ะ จับนางผู้หญิงใจอำมหิตนี่ไป แล้วมัดรวมกับไอ้พวกอ่อนแอเหล่านั้นซะเมื่อสร้างหลุมศพใหม่และตั้งป้ายสุสานเสร็จแล้วข้าจะใช้โลหิตสดๆของพวกมันเพื่อจะรึกคำจารึกบนป้ายสุสานให้แก่ตระกูลอี้ทั้งหมดของข้านายท่านข้าขอร้องได้โปรดปล่อยข้าไป ขอแค่ไว้ชีวิตข้าหุบปากระวังตัวไว้ให้ดีมิฉะนั้นข้าจะตัดลิ้นเจ้า ข้าได้รับการคุ้มครองจากอำนาจจักรพรรดิหากเจ้าพลาดข้าดาเซียทั้งหมดจะไม่มีที่ให้เจ้าอยู่อีเฉินพวกเรา4 เจ้าสำนักคือผู้อาวุโสของ4 สำนักใหญ่แห่งดาเซียเจ้าควรปล่อยพวกเราทั้งหมดมิฉะนั้นข้าจะให้เจ้าถูกฉีกเป็นหมื่นชิ้น 4 สำนักใหญ่หรือในสายตาของข้าพวกมันก็ยังเป็นแค่เพียงมดปลวกเท่านั้น
หากพวกมันโง่พอที่จะเข้ามาแทรกแซงข้าก็ไม่รังเกียจที่จะส่งพวกมันไปฝังเคียงข้างเจ้าดีมากไอ้หนุ่มเจ้ากำลังหาที่ตายเองเช่นนั้นก็อย่าโทษพวกเราลูกศรส่งสัญญาณพุ่งทะลุเมฆากองทัพนับหมื่นมาถึงเพื่อเผชิญหน้าแย่แล้วนี่คือสัญญาณขอความช่วยเหลือระดับสูงสุดของซีสำนักใหญ่เมื่อคำสั่งนี้ถูกส่งออกไปมันสามารถเรียกตัวเจ้าสำนักมาได้ด้วยตนเองท่านปู่ท่านย่าและท่านแม่ญาติพี่น้องทั้งหมดของตระกูลอี้ของข้าบัดนี้อี้เฉินผู้เป็นลูกหลานอกตันยูจะใช้โลหิตสดๆของศัตรูของเราเพื่อชำระล้างป้ายหลุมศพของท่านจารึกคำจารึกบนป้ายสุสานเพื่อปลอบโยนดวงวิญญาณของท่านบนสวรรค์เซี่ยเป่าชิงผู้เป็นคนบาปจงยอมรับความตายของเจ้าซะเจ้าข้าไม่ได้ข้าคือผู้ว่าการซื้อเทียนอีฉันไว้ชีวิตข้าด้วยคนบาปถึงตาเจ้าแล้วข้าขอร้องท่านอีฉันเจ้าสำนักทั้งสี่ของสำนักใหญ่ของเรากำลังเดินทางมาที่นี่อย่างแน่นอนตอนนี้ยังไม่สายเกินไปที่จะหยุดหากเจ้าฆ่าพวกเราเจ้าจะไม่มีทางรอดนั่นคืออีฉันไว้ชีวิตพวกเราด้วยและมอบฮอกสังหารมังกรมาสักพวกเราจะบิงวอนขอให้เจ้าสำนักทั้งสี่ไว้ชีวิตเจ้าอย่างแน่นอนข้าจะบอกเจ้าอีกครั้งอย่าว่าแต่สี่เจ้าสำนักจะมาเลยแม้แต่องค์ประมุขจะมาด้วยตนเองพวกเขาก็ยังไม่สามารถช่วยเจ้าได้ตายซะข้าอีฉันไว้ชีวิตข้าด้วยข้าเป็นแค่สุนัขตัวหนึ่งข้าจะทำทุกอย่างที่ท่านขอใช่ตราบใดที่ท่านปล่อยข้าไปท่านสั่งให้ข้ากับใครข้าก็จะกัดคุณนั้นเจ้ากล้าดียังไงมาดูถูกสุนัขนางพัสยาเจ้าเริ่มใจร้อนแล้วหรือคนทรยศตระกูลหวังใช่หรือไม่สุนัขจรจัดของตระกูลยีเป็นเช่นนั้นหรือข้าผู้นี้ได้สังหารคนจากตระกูลยีไปมากมายเมื่อมีพวกเขาไปเป็นเพื่อนข้าบนสวรรค์ชีวิตของหญิงสาวผู้นี้ก็คุ้มค่าแล้วสวรรค์หรือเจ้าคู่ควรกับสิ่งนั้นหรือนางพัสยาเช่นเจ้าคู่ควรที่จะลงนรกเท่านั้นในท่านสถานการณ์ร้ายแล้วท่านพ่อของท่านผู้อาวุโสที่ทุกใครบางคนจับตัวไปใครทำผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านก็ไม่ทราบเช่นกันผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านพบว่าผู้อาวุโสที่หายตัวไปแล้วทุกคนที่เฝ้าเขาก็ถูกฆ่าตายหมดเจ้ามีดีอะไรกันแน่ถ้าไร้ความสามารถโปรดลงโทษด้วยนายท่านยี่เซินเจ้าเห็นหรือไม่แม้แต่สวรรค์ก็ยังต้องการให้เจ้าสองพ่อลูกสัตว์ร้ายต้องตายเจ้าต่อสู้กับข้าท่านต่อสู้กับสี่เจ้าสำนักและท่านก็ชนะด้วยแต่สวรรค์ต้องการทำลายท่านข้าเห็นแล้วว่าท่านจะใช้อะไรต่อสู้กับสวรรค์หากสวรรค์กล้าที่จะรังแกข้าจะทำลายสวรรค์นี้ซะสมแล้วที่เป็นสุนัขของตระกูลหวังของข้าเจ้าเป็นภาพที่น่าดูยิ่งนักและต่อสู้กับสวรรค์ไม่เลวเลยเจ้าเป็นใครเจ้ามาที่สุสานตระกูลอี้ของข้าทำไมเจ้าคนผู้นี้ยังไม่รู้ฐานะของข้าเองเลยคุณชายผู้นี้จะเมตตาเจ้าและบอกเจ้าให้รู้ตระกูลดีของเจ้าเคยเป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ในซันจินเป็นสายสาขาของตระกูลหวังตระกูลหวังแห่งซันจินแต่ไม่รู้ว่าพ่อของเจ้าไปทำที่ท่าไหนถึงได้กลายเป็นผู้สืบทอดหอกสังหารมังกรท่านปู่ของข้าได้ขอให้พ่อของเจ้าถวายหอกสังหารมังกรให้แก่พ่อของข้าแต่พ่อของเจ้ากลับปฏิเสธไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามแถมยังกล้าขัดคำสั่งท่านปู่ของข้าอีกด้วยแล้วเจ้าก็โกรธแค้นเพราะความอับอายและโจมตีบิดาของข้าใช่หรือไม่ถูกต้องแล้วเจ้าฉลาดจริงๆเพียงแต่ว่าพลังของหอกสังหารมังกรนั้นแข็งแกร่งเกินไปทำให้พ่อของเจ้าไอสัตว์เดรัจฉานเท่าผู้นั้นสามารถต่อสู้ฝ่าออกมาได้และหลบหนีไปยันเชียนเผยใช้ชีวิตใต้ชื่อปลอมเจ้าเป็นเรื่องที่น่าพึงพอใจจริงๆแม้แต่สวรรค์ก็ยังไม่อาจทนได้ต่อผู้ทรยศในสายเลือดของเจ้ารู้หรือไม่ลูกสาวบุญธรรมของพ่อเจ้าคนนั้นได้สังหารครอบครัวของเจ้าทั้งหมดประหลาดใจหรือไม่คาดมีถึงใช่ไหมตามที่เจ้ากล่าวมาหากตระกูลของเจ้าไม่ได้โลภสมบัติและคลุ้มคลั่งอย่างสิ้นเชิงตระกูลอี้คงไม่ต้องพลัดถิ่นลำบากและคงจะไม่มีภัยพิบัติแห่งการทำลายล้างตามมาน้องชายที่รักของข้าเจ้ากำลังหล่นไปแล้วใช่หรือไม่การที่พ่อของข้าสามารถถูกตายหอกสังหารมังกรของตระกูลเจ้าได้นั้นถือเป็นบุญที่เจ้าสัมสมมา8 ชาติเจ้ากล้าที่จะอบตันยูถึงเพียงนี้ได้อย่างไรคำกล่าวที่ว่านั้นคืออะไรนะผู้ที่แสวงหาหายนะย่อมไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้
ในเมื่อเจ้ารู้แล้วทิ้งฐานะของผู้ทรตระกูลหวังเมื่อได้เห็นคุณชายหวังของเราอย่าให้เจ้าที่ไม่รีคุกเข่าและมอบหอกสังหารมังกรให้เสียบางทีคุณชายของเราในช่วงเวลาที่อารมณ์ดีอาจจะเลี้ยงร่างที่สมบูรณ์ไว้ให้เจ้ามิฉะนั้นเจ้าจะต้องตายโดยไม่มีที่ฝังคุกเข่าลงตรงนี้ บังอาจเจ้าเป็นใครกัน เจ้าคู่ควรที่จะให้นายท่านของข้าคุกเขาให้เจ้าหรือ ขออภัยด้วยที่นี่มีแม่นางงามอยู่ด้วยขออภัยข้าเสียมารยาทไปหน่อยเมื่อครู่ถ้าเช่นนั้นให้ข้าแนะนำตัวเองกับเจ้าพ่อของข้าคือประมุขคนปัจจุบันของตระกูลบางแห่งสร้างจริงและข้าคือประมุขคนต่อไปข้ารู้ว่าเจ้ากระวนกระวายใจแต่อย่าเพิ่งรีบร้อนรอจนกว่าข้าจะจัดการกับผู้ทรตระกูลบางผู้นี้เสร็จข้ายังเหลือเรี่ยวแรงอยู่บ้างที่จะไปหาเจ้าและทำเรื่องที่เราทั้งคู่พึงพอใจ เจ้ากำลังหาที่ตาย ช่างงดงามยิ่งนักแต่กลับมีอารมณ์ร้อนแรงทันทีนี้แบบนี้ไม่ดีเลยมันจะทำให้เกิดรอยทิ้งกาไม่เป็นไรพี่ชายจะค่อยๆอบรมสั่งสอนเจ้าในภายหลังตอนนี้เรามาคุยเรื่องระหว่างเราสองคนก่อนบอกข้ามาว่าหอกสังหารมังกรอยู่ที่ไหนจากนั้นก็คุกเข่าและฆ่าตัวตายเพื่อขออภัยข้าอาจจะพิจารณาบรรจุชื่อเจ้าไว้ในลำดับภูมิตระกูลวันเป็นอย่างไรบ้างเงื่อนไขนี้แสดงความเคารพต่อเจ้ามากพอแล้วไม่ใช่หรือพูดถึงเรื่องนี้แล้วมีเพียงเจ้าคนเดียวเท่านั้นส่วนคนชั่วร้ายอื่นไม่มีคุณสมบัติตระกูลหวังของเจ้าคู่ควรให้ข้าเข้าร่วมด้วยหรือเจ้าฟังข้าให้ดีข้าแซ่อีตระกูลอี้ของเรากับตระกูลหวังของเจ้าไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกันอย่างสิ้นเชิงแม้แต่สายเลือดของตัวเองก็ยังไม่รู้จักสายตระกูลของเจ้าเป็นพวกสัตว์เดรัจฉานที่ลืมบรรพบุรุษอย่างแท้จริงในเมื่อพวกเจ้าทั้งหมดเป็นสัตว์เดรัจฉานเช่นนั้นข้าก็จะไม่เสียเวลาพูดกับพวกเจ้าอีกต่อไปเกรงว่าข้าจะดูเหมือนคนโง่ตอนนี้ข้าให้ทางลืฟเจ้าสมทานบอกข้ามาว่าหอกสังหารมังกรอยู่ที่ไหนแล้วก็ฆ่าตัวตายเสียคุณชายผู้นี้จะอนุญาตให้เจ้าคุณชายหวังนั่นคือทวนสังหารมังกรมันอยู่ที่นั่นแล้วหอกสังหารมังกรก็คือข้าผู้นี้ถูกต้องไม่ได้เจ้าสัตว์เดรัจฉานตัวน้อยเจ้าต้องสมคบคิดกับเขาแน่คิดจะหลอกข้าหรือไม่มีทางคุณชายหวังคนที่สังหารตระกูลเย่ทั้งหมดในตอนนั้นคือข้าเองข้าจะหลอกลวงท่านได้อย่างไรกันเช่นนั้นเจ้าก็คือลูกสาวผู้ทำใจอำมหิตคนนั้นที่ว่าหน้าที่เลี้ยงดูมาใช่หรือไม่รูปร่างที่ข้าชอบตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเจ้าจะต้องติดตามข้าคุณชายผู้นี้จะพาเจ้าไปลิ้มรสความสุขแทนโลกขั้นสูงสุดขอบคุณคุณชายหวังเย่เฉินข้าแนะนำให้เจ้าอย่าดื้อรั้นต่อไปรีบมอบทวนสังหารมังกรมาเสียและทิ้งทางให้ตัวเองตายอย่างมีศักดิ์ศรีวิธีตายอย่างมีเกียรติหรือได้หอกพิฆาตมังกรอยู่ที่นี่แล้วเข้ามาเลยข้าเห็นว่าเจ้าจะไม่หลั่งน้ำตาจนกว่าจะได้เห็นโลงศพจริงๆไทลงที่สานทำให้ไอ้เจ้านี้พิการสัตว์อย่าฆ่ามันแค่ทำให้มันพิการเท่านั้นคุณชายผู้นี้อยากจะสนุกกับมันในภายหลังขอรับคุณชายคุณชายหวังอย่าใจร้อนไอ้หนุ่มสัตว์ร้ายนี่แข็งแกร่งมาก่อไม่เป็นไรข้าและลูกน้องสองคนนี้ล้วนอยู่ในระดับปรมาจารย์การจัดการกับไอ้หนุ่มสัตว์ร้ายเช่นมันน่าได้เหมือนบทขยิมดาไม่ถูกต้องครับคุณชายหวังเขาเพิ่งสังหาร4เจ้าสำนักไปร่างของพวกเขายังอุ่นอยู่เลยตอนนี้อะไรนะนั่นคือ4เจ้าสำนักทำไมไม่พูดเร็วกว่านี้ท่านไม่ได้ถามข้าก่อนตอนนี้แกอยากจะหนีแล้วหรือสายเกินไปแล้วถ้าอย่างนั้นเจ้าเขาบ้าไปแล้วเมื่อกี้ทำไมถึงทำตัวยิงโซขนาดนั้นไอเด็กนี้มันแข็งแกร่งมากทำให้ข้าต้องเสียคนใหญ่ไปถึง2 คนข้าไม่ได้ตั้งใจเขาเพิ่งสังหาร4เจ้าสำนักไปท่านและ4สำนักใหญ่ย่อมต้องการแก้แค้นเขาอย่างแน่นอนเช่นนั้นแล้วการใช้แรงผลักดันของพวกเราก็จะสามารถเอาชนะเขาได้ข้าไม่คิดว่าท่านจะบุกเข้าไปเลยเจ้าข้าหรือจำกับข้าไม่คุยกับเจ้าแล้วทำให้ข้าดูโง่พี่ยี่เฉินเจ้าไหมเจ้าคงไม่คิดว่าข้าพามาแค่2 คนหรอกนะเสี่ยวเจ้าของขวัญที่ข้าเตรียมไว้ให้พี่ยี่เฉินเอาไปให้เขาดูขอรับนายท่านเร็วเข้าไอสัตว์ร้ายตัวเล็ก
แกจับตัวพ่อของข้าไป ตอนนี้มึงคุกเข่าลงให้กูเดี๋ยวนี้ เย่เฉินนับจากนี้ไปมาดูกันว่าเจ้าจะหยิ่งพยองได้แค่ไหน สมกับเป็นคุณชายหวัง การกระทำของท่านช่างเหี้ยมโหดนะ ท่านโจมตีลงไปทันที จุดสำคัญของเจ้าไอหมาจรจัดนี่ ถ้ามึงขโมยบทพูดของกูอีกกูจะเป็นคนแรกที่ฆ่ามึงพอได้แล้วกับเรื่องไร้สาระตอนนี้คุกเข่าลงพลานมาที่นี่มอบทวนสังหารมังกรมาให้ แล้วก็หยิบรองเท้าของข้าแล้วเลียให้สะอาดเพื่อข้าอาจจะพิจารณามอบความตายอย่างรวดเร็วให้กับพ่อแก่ของเจ้า แกทำให้ข้าโกรธได้สำเร็จแล้ว ข้าจะให้ทางเลือกแก่แก2 ทาง 1. ปล่อยพ่อของข้าซะ ข้าจะหักแขนทั้ง2 ข้างของแกเท่านั้นและไว้ชีวิตแก 2. ข้าจะหักแขนขาของแกทั้ง4 ข้าง ข้าจะบุกสังหารเข้าไปในสร้างจริง ช่วยพ่อของข้าและกำจัดตระกูลของแกให้สิ้น พี่ใหญ่สมองเจ้าเสียไปแล้วหรือเจ้ามองสถานการณ์ไม่ชัดเจนหรืออย่างไรรอก่อนผู้เฒ่าหยุนเจ้าหายไปไหนมาไปทำงานซะ นายท่านบาผู้นี้อยู่ตรงนี้บาผู้นี้อยู่ตรงนี้ขอรับทวนสังหารมังกรนั่นคือทวนสังหารมังกรขอรับนายท่าน ข้ารู้แล้วหยุดพูดไร้สาระรีบพวกไอ้เจ้าคนนี้ให้ข้าทีข้าต้องการให้ไอ้หนุ่มสัตว์ไร้คนนี้พวกเขาและมอบทวนสังหารมังกรให้ตายสิมันยังกล้าฆ่าคนของข้าแถมยังคงคู่ข้าอีกพวกเราให้หน้ามันมากเกินไปแล้ว ขอรับนายท่านโดยให้เป็นหน้าที่ของบาผู้นี้เป็นอย่างไรบ้าง หวังอยู่ในเท่าสาเลวเจ้าต้องการทวนสังหารมังกรเจ้าต้องการดูที่อยู่ของลูกชายข้าอย่างนั้นหรือฟันไปเถอะถ้าเจ้าแปลกก็ข้าลุยท่านพ่อ เชนรีบหนีไปเชนอย่าห่มผ้าเลยนะเชนเจ้าหุบปากซะ ไอสัตว์ร้าย ข้าจะฆ่าแกให้ได้แน่นอน ไอ้หนุ่มสัตว์ร้ายปากของเจ้าช่างดุดันนักมอบทวนสังหารมังกรให้นายท่านของข้าพวกเขาลง ไอหมาแก่ ถ้าแกกล้าดูหมิ่นท่านพ่อของข้าอีกครั้ง ข้าจะสับแกเป็นพันชิ้นอย่างแน่นอน และฉีกศพของแกออกเป็นหมื่นเสียง ข้าพูดไม่ออกจริงๆนี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นคนที่ไม่ยอมแพ้ขนาดนี้ผู้เฒ่าหยุน อยู่ ทำตัวไปอย่าหยุดจนกว่าไอ้หนุ่มสัตว์ร้ายคนนี้จะคุกเข่าและมอบทวนสังหารมังกรให้ บ่าวผู้นี้เข้าใจแล้วขอรับเจ้าคุกเข่าลงให้ข้าคุกเข่าข้าผู้เฒ่าคนนี้อยากจะเห็นว่าหัวเข่าของเจ้าจะแข็งกว่าหรือกระดูกของไอ้เจ้าสารเลวคนนี้จะแข็งกว่ากันข้าจะให้เจ้าอย่าคุกเข่าคุกเข่า หยุด ข้ายอมคุกเข่า ข้ายอมคุกเข่า อย่าเลยท่าน เมื่อกี้เจ้าไม่ดูรันมากไม่ใช่หรืออย่าคุกเข่าลุกขึ้นเชนอย่าคุกเข่าลุกขึ้นเชนเจ้าได้ยินไหมไอ้เท่าสัตว์ร้ายของเจ้ากำลังบอกให้เจ้าลุกขึ้นหยุดพูดได้แล้ว ทวนสังหารมังกรเป็นของแก ปล่อยท่านพ่อของข้าซะ นี่คือท่าทีที่เจ้าแสดงออกเมื่อมอบทวนอย่างนั้นหรือคุกเข่าทั้ง2 ข้างมอบให้ด้วย2 มือเร็วเข้าเจ้าจ้องทำไมเจ้าอีกครั้งข้าจะพลักลูกตาเจ้าออกมาผู้เฒ่าหยุน เข้าใจแล้ว หยุด ข้าจะคุกเข่า ข้าจะคุกเข่าก็ได้ เชนจำไว้ว่ายอมให้เลือดไหลลึก3 ชื่อดีกว่าปล่อยให้จิตวิญญาณทวนทักษุทุลิโลลูกชายของพ่อกำลังจะไปแล้ว ท่านพ่อ ตระกูลหวัง ข้าจะกำจัดพวกแกทั้งตระกูล
เดาห้ามเข้ามาเด็ดขาดเพราะของข้าคือวังเทียหลงข้าคือคุณชายแห่งตระกูลหวังหยุดสู้เดี๋ยวนี้ถ้าพวกเจ้ายังสู้ต่อไปเจ้าหนุ่มสัตว์ร้ายนี่จะต้องตายเขายังตายไม่ได้ศพของผู้อาวุโสเยยังคงอยู่ในมือของตระกูลหวังรีบเรียกศิราชันสงครามมาทันทีทหารม้าเหล็ก 3,000 นายและตามข้าเข้าไปในสร้างจริงทำลายตระกูลหวังไม่หมออิงเตรียมยานบินเดี๋ยวนี้มุ่งหน้าสู่สร้างจริงขนายท่านให้ตายสิพวกเรามาท้าไปเข้าหนึ่งไอ้ตัวร้ายนั้นมีไปได้ท่านเจ้าสำนักผู้ทรงเกียรติผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านได้ตรวจสอบและยืนยันแล้วผู้อาวุโสทั้งสี่ถูกสังหารฆาตกรครีเอชันบุตรชายของวังหน้าเทียนแล้วการกระทำที่เป็นกบฏของตระกูลหวังละบอกข้าเร็วเขามีข่าวคราวเกี่ยวกับพ่อสังหารมังกรหรือไม่ผู้อาวุโสทั้งสี่ตายด้วยหอกสังหารมังกรของเย่เฉินเดี๋ยวก็ตามตอนนี้เย่เฉินได้รีบมุ่งหน้าไปยังตระกูลหวังในสร้างจริงแล้วเพื่อแก้แค้นให้บิดาของเขาพวกเราค้นหามานานแต่ก็ไม่พบแต่การได้มาซึ่งมันกลับไม่ยากเลยทุกคนพวกเราต้องรีบมุ่งหน้าไปยังตระกูลหวังที่สร้างจริงทันทีหากหอกสังหารมังกรถูกตระกูลหวังยึดไปได้พวกเราจะได้รับมันมาในภายหลังได้ยากถูกต้องไปกันเถอะมุ่งหน้าสู่สร้างจริงเพื่อแก้แค้นและยึดพ่อนายท่านผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านได้สืบสวนและยืนยันแล้วว่าตระกูลหวังกำลังจัดงานชุมนุมสังหารมังกรที่เคหะจิงเหวินจัดงานเลี้ยงต้อนรับตระกูลชนชั้นสูงที่สำคัญทั้งหมดเพื่อเฉลิมฉลองการที่พวกเขาจะได้หอกสังหารมังกรมาครอบครองในไม่ช้าและบัญชาการโลกพวกเขาฉลองกันก่อนที่จะได้ของมาเสียอีกช่างยินพยองนักหมออิงไปเตรียมลงสาลไม้สักคุณภาพสูงมาข้าต้องการมอบของขวัญอันยิ่งใหญ่ให้กับตระกูลหวังขนายท่านยิ่งไปกว่านั้นสหายสนิทของท่านไปลานมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในเอเชียก็ได้เดินทางเข้าสู่สร้างจริงแล้วเช่นกันและกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้อย่างเต็มที่การแก้แค้นส่วนตัวจะต้องไม่ทำให้ประเทศชาติสั่นคลอนท้ายที่สุดแล้วตระกูลหวังก็คือผู้นำของหอการค้าต้าเซียสถานะของข้าไม่เหมือนใครหากบางเรื่องไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสมข้าเกรงว่าต้าเซียทั้งหมดอาจตกอยู่ในความโกลาหลการปล่อยให้พวกเขาจัดการจะเหมาะสมกว่าราชันทั้งหลายจงฟังคำสั่งข้าชิหลงราชันสงครามแห่งอาณาเขตตะวันออกจูหลงราชันสงครามแห่งเขตตะวันตกอิงหลงราชันสงครามแห่งดินแดนใต้จิวหลงราชาสงครามแห่งดินแดนเหนือนำทหารม้าเหล็ก 3,000 นายล้อมตึกจิงเหวินอย่างลับๆหากมีใครกระทำการทรยศหรือก่อกบฏจงประหารพวกเขาโดยไร้ความปราณีผู้ใต้บังคับบัญชาขอรับคำสั่งผู้ใต้บังคับบัญชาขอรับคำสั่งหมออิงพวกเรากำลังจะไปที่ตึกจิงเหวินนายท่านองค์หญิงเสด็จมาแล้วทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ซี่เทียนเทียนองค์หญิงพี่เย่เฉินในที่สุดท่านก็กลับมาถึงสร้างจริงแล้วกระหม่อมขอถวายบังคมองค์หญิงพะยะค่ะพี่เย่เฉินพวกเรากำลังจะแต่งงานกันแล้วทำไมท่านถึงยังคงทำตัวห่างเหินกับข้าอยู่ใครบอกว่าเราจะแต่งงานกันเสด็จพ่อของข้าตรัสไว้เช่นนั้นเสด็จพ่อของข้าตรัสว่าไอเด็กเย่เฉินนั่นมันไม่รู้ว่าไปเจอโชคดีอะไรมาในชาติภพที่แล้วที่ทำให้ลูกสาวสุดที่รักของเราทุ่มเทให้กับมันมานานหลายปีเมื่อมันกลับมาถึงสร้างจริงในครั้งนี้เราจะให้เจ้าได้แต่งงานให้เรียบร้อยเราย่อมไม่ยอมให้ลูกสาวสุดที่รักของเราต้องทนทุกข์องค์หญิงคำพูดเหล่านี้ข้าเกรงว่าท่านไม่ได้เป็นคนพูดเองใช่หรือไม่เสด็จพ่อของข้าไม่ได้ตรัสเช่นนั้นเสด็จพ่อของข้ายังตรัสอีกว่าเมื่อท่านกลับมาในครั้งนี้ท่านต้องการให้พวกเราไปออกเดทกันก่อนไปกันเถอะข้าเลือกสถานที่ไว้แล้วองค์หญิงข้ายังมีเรื่องบางอย่างที่ต้องไปจัดการวันนี้ข้าคงไม่สามารถอยู่เป็นเพื่อนท่านได้หลังจากที่ข้าจัดการธุระของข้าเสร็จแล้วกระหม่อมจะมาขออภัยท่านด้วยตนเองสงครามจบลงแล้วท่านยังต้องจัดการอะไรอีกพี่เย่เฉินท่านไม่ชอบข้าเหรอท่านไม่อยากเจอหน้าข้าเหรอองค์หญิงโปรดอย่าร้องไห้ข้ามีเรื่องสำคัญที่ต้องไปจัดการจริงๆหมออิงช่วยดูแลองค์หญิงให้ข้าด้วยพี่เย่เฉินองค์หญิงโปรดอภัยให้กับผมด้วยเรื่องที่นายท่านกำลังจัดการในวันนี้พระองค์ไม่สามารถติดตามท่านไปได้จริงๆท่านเย่เฉินที่น่ารังเกียจเย่เฉินที่น่าชิงชัง
ข้าจะไม่พูดกับท่านอีกแล้ว องค์หญิงผู้ใต้บังคับบัญชาเพิ่งได้รับข่าวมาว่า แม้แต่ศิลาชั้นสงครามก็ได้แอบกลับมาจากชายแดนสู่สร้างจริงแล้ว องค์เทพจักรพรรดิกระผมเกรงว่าครั้งนี้จะต้องมีเรื่องใหญ่ให้จัดการจริง สืบสวนเรื่องนี้ให้ข้าทันที ข้าหวังว่ามันจะไม่ใช่ใคร ที่กำลังวางแผนร้ายต่อพี่เย่เฉินของข้า งานเลี้ยงสังหารมังกร แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เกี่ยวกับตำแหน่งของทวนสังหารมังกรข้าเชื่อว่าพวกท่านคงไม่มีใครไม่รู้จักอาวุธที่อยู่เหนืออาวุธทางพงทวนสังหารมังกรสูงสุด โจบ้าส่วนประมุขตระกูลโจ1 ใน 3ตระกูลใหญ่แห่งสร้างจีน มันบัญชาโลกและไม่มีใครกล้าขัดขืนยิ่งไปกว่านั้นยังมีข่าวลือว่าความลับอันยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ในทวนสังหารมังกรนี้ อูซานขุนประมุขตระกูลหู1 ใน 3ตระกูลใหญ่แห่งสร้างจีน ผู้ที่ได้ครอบครองมันจะสามารถควบคุมโรคได้ท่านประมุขโจพูดได้ถูกต้องอย่างยิ่งเดี๋ยวไรก็ตามสิ่งที่ข้าต้องการบอกทุกท่านคือเรื่องนี้หลังจาก30 ปีทวนสังหารมังกรจะกลับคืนสู่ตระกูลวังของข้าอีกครั้งอีกไม่นานตระกูลวังของข้าจะต้องกลายเป็นตระกูลคุณนางอันดับ 1แห่งตาซีเจนแน่นอนยอดเยี่ยม อะไรนะทวนสังหารมังกรกลับคืนสู่ตระกูลวังหรือ ท่านประมุขหวังช่างมีโชคลาภอันยิ่งใหญ่จริงๆข้ายินดีที่จะติดตามท่านพวกเราจะทำตามการนำของท่านประมุขหวังข้าก็ยินดีที่จะก้าวไปข้างหน้าและถอยกลับพร้อมกับตระกูลหวังพวกเรายินดีที่จะให้ท่านประมุขหวังเป็นผู้นำของเราพวกเรายินดีที่จะให้ท่านประมุขหวังเป็นผู้นำของเราดีข้าหวังขอรับประกันกับทุกท่านตราบใดที่ตระกูลหวังของข้ามีอาหารกินพวกเราจะไม่ปล่อยให้ใครอดอยากจะแน่นอน ท่านประมุขเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้ว นี่มันกิริยาอะไรกันวิ่งวุ่นวายกันตื่นตระหนกถ้ามีอะไรก็พูดช้า ท่านประมุขท่านช่วยออกไปคุยกันเป็นการส่วนตัวได้หรือไม่ ๆเจ้าออกไปเดินทางทำไมถึงได้รายละเอียดขนาดนี้ ท่านประมุขทุกท่านอยู่ที่นี่ ทำไมต้องทำลับๆล่อๆกับเรื่องนี้ด้วยพูดมาเร็วเข้า ความน่าเทียนคนทรยศของตระกูลวังของเราเพื่อที่จะไม่กลายเป็นจุดอ่อนของไอ้หนุ่มสัตว์ร้ายเย่เฉินได้ฆ่าตัวตายแล้ว เขาฆ่าตัวตายหรือแล้วทวนสังหารมังกรล่ะลูกชายของข้าอยู่ที่ไหน ทวนสังหารมังกรยังคงอยู่ในมือของไอ้หนุ่มสัตว์ร้ายเย่เฉินข้าเกรงว่าคุณชายจะตกอยู่ในอันตรายแรง ได้ประโยชน์ท่านประมุขหวังอย่ากังวลไปเลยใครในซ้ำจริงบางที่ไม่รู้ว่าคุณชายหวังไข่ไม่เพียงแต่มีพลังอำนาจที่โดดเด่นแต่ยังฉลาดโดยธรรมชาติอีกด้วยแม้ว่าพวกเราจะไม่มีไอ้แก่สัตว์ร้ายหวังหน้าเทียนไปทุบประทันการจัดการกับมาจรจัดทุนั้นก็คงเป็นเรื่องใดๆใช่ไหม ถูกต้องแล้วดังคำกล่าวที่ว่าหนุ่มน้อยบัญชาทัพนักมวยยึดครองตะวันออกเฉียงใต้สงครามยังไม่จบใครในหมู่เหล่าวีรบุรุษแห่งโลกจะเทียบเขาได้โจและหลิวหากจะมีบุตรชายก็ควรเป็นเช่นซุนโจโมแต่ตอนนี้ประโยคสุดท้ายนี้ทุกตระกูลใหญ่ๆเป็นไปนานแล้วในสร้างจริงของเราเป็นหากจะมีบุตรชายก็ควรเป็นเช่นคุณชายแห่งตระกูลหวัง ใช่ ท่านประมุขทุกท่านอาจจะไม่ทราบเรื่องนี้ในขณะที่คุณชายและข้ากำลังใช้การสื่อสารทางวิดีโอเพื่อข่มขู่ไอ้หนุ่มสัตว์ร้ายเย่เฉินองครักษ์ระดับปรมาจารย์2 คนของคุณชายถูกไอ้หนุ่มสัตว์ร้ายคนนั้นสังหารไปแล้ว อะไรนะปรมาจารย์ทั้ง2 คนตายแล้วหรือ ใช่ ไอ้หนุ่มสัตว์ร้ายคนนี้ช่างกล้าหาญยิ่งนักทหารองครักษ์ลูกรวมองครักษ์จุดเปล่าเหล็กของตระกูลวังของข้าตามข้าประมุขผู้นี้มุ่งหน้าไปยังทิ้งเผยเพื่อช่วยลูกชายของข้า ขอรับท่านประมุข ไม่จำเป็นต้องลำบากพวกท่าน ข้าเย่เฉินมาถึงแล้ว บลาดนะเจ้าเป็นใครทิ้งกล้านำลงศพมาที่นี่และก่อความวุ่นวาย เย่เฉินแห่งตระกูลเย่ เจ้าคือเสียเสี้ยวผู้ก่อกบฏของตระกูลวังหรือช่างบังอาจยิ่งนักหลังจากที่สังหารคนในตระกูลวังเจ้ากลับไม่หาที่สันโตเมนูแต่กลับกล้ามาปรากฏตัวที่นี่แทน บังอาจเจ้าเป็นใครกัน กล้าดียังไงมาพูดจาดูหมิ่นนายท่านของเรา ในเมื่อท่านอาจจัดงานเลี้ยงอันยิ่งใหญ่ในวันนี้ ในฐานะหลานชายของท่าน ข้าจะไม่มอบของขวัญอันยิ่งใหญ่ได้อย่างไร ลงสาลไม้สักคุณภาพสูง ข้าขอเชิญครอบครัวของผู้อาวุโสทั้งหมดไปพบกับความตายและขึ้นสู่สวรรค์ ข้าไม่คาดคิดเลยจริงๆว่าเจ้าไอ้หนุ่มสัตว์ร้ายตัวน้อยจะยิ่งยโสยิ่งกว่าไอ้แก่ไร้ประโยชน์ของเจ้าเสียอีกลูกชายของข้าอยู่ที่ไหนเจ้าทำอะไรกับเขา โปรดอย่ากังวล ข้าจะให้พ่อลูกพวกท่านได้กลับมาพบกัน ส
สุภาพบุรุษทุกท่านวันนี้ข้าเย่เฉินมาที่นี่เพื่อจุดประสงค์เดียวเท่านั้นนั่นคือการทำลายตระกูลหวังและแก้แค้นให้บิดาของข้าหากเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับสุภาพบุรุษท่านใดโปรดออกไปหากพวกท่านกล้าสมคบคิดกับตระกูลหวังพวกท่านจะต้องรับโทษเช่นเดียวกับตระกูลหวังการทำลายล้างบังอาจเจ้าแค่มาจรจากตัวหนึ่งกล้าประกาศว่าแกจะทำลายตระกูลคุณนางใหญ่และตระกูลผู้มีอำนาจในซังจิงแกนี้ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินทำเสียจริงหัวหน้าตระกูลทั้งหมดที่อยู่ที่นี่คนที่รวยน้อยที่สุดก็มีทรัพย์สินหลายแสนล้านตระกูลโจของข้าและตระกูลบูก็แต่ระดับล้านไปแล้วส่วนหัวหน้าตระกูลบันยิ่งทะลุล้านไปไกลพวกเขาแต่ละคนสามารถควักเงินออกมาเล็กน้อยก็บวชขยี้แกให้ตายได้แกไอ้มาจอนจะกล้ามาพูดจาอุหังต่อหน้าพวกเราใครให้ความกล้าแกมาเช่นนั้นท่านกำลังบอกว่าท่านตั้งใจที่จะยืนอยู่ข้างตระกูลหวังเพื่อร่วมกันต่อต้านข้าใช่หรือไม่ร่วมมือกันเพื่อทำลายไอ้มาจอนจากอย่างแกตระกูลคุณนางใหญ่จำเป็นต้องรวมพลังกันด้วยหรือแค่เท่าผู้นี้คนเดียวก็เพียงพอแล้วถูกต้องไอ้เด็กถ้าแกรู้จักคิดก็สมควรใช้หวังไม่อยากว่าง่ายมิฉะนั้นพวกเราจะทำให้แกตายโดยไม่มีที่ฝันในเมื่อเป็นเช่นนั้นก็อย่าโทษข้าที่จะส่งพวกท่านทั้งหมดไปพร้อมกันแกคิดจริงๆหรือว่าแค่ลูกชายของข้าอยู่ในมือแกถ้าผู้นี้จะไม่มีทางจัดการแกได้ผู้อาวุโสท่านจะทำอะไรข้าได้อย่างที่หัวหน้าตระกูลพูดพวกเราควบคุมเส้นเลือดใหญ่ทางการค้าของตาเสียทั้งหมดแค่ยื่นกันออกไปเล็กน้อยก็จะดึงดูดผู้คนมากมายให้รีบเร่งเข้ามาการตามหาลูกชายของข้าเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นถ้าแกอยากให้ร่างกายยังคงสภาพดีก็รีบมอบตัวสังหารมังกรออกมาทันทีและส่งลูกชายของข้ามามิฉะนั้นพวกเราจะทำให้แกต้องตายอย่างนั้นควบคุมทั้งหมดเส้นเลือดใหญ่ทางการค้าของตาเซียใช่หรือไม่เช่นนั้นข้าจะตัดเส้นเลือดใหญ่ของเจ้าก่อนไอเด็กแกคิดว่าแกเป็นไปลานหรือไงมหาเศรษฐีแห่งเกชีไปลานที่มาจากตาเซียของเราทำไมแกไม่ลองมองดูตัวเองให้ดีแกคู่ควรหรือแม้ว่าข้าจะไม่ใช่ไปลานแต่ด้วยคำสั่งเดียวจากข้าเขาจะไม่กล้าเอ่ยคำคัดค้านแม้แต่คำเดียวแกหมายความว่ายังไงแกกำลังบอกว่าท่านเศรษฐีไปจะต้องทำตามคำสั่งของแกไอ้มาจอนจะไปฆ่าตัวนี้แกพยายามจะทำให้เท่าผู้นี้หัวเราะจนตายเพื่อที่แกจะได้สืบทอดทรัพย์สินของตระกูลบูของข้าหรือไงแกเป็นใครกันแน่ไปหลานมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในเอเชียแกกล้าดียังไงมาปฏิต่อหน้าที่ของข้ามหาเศรษฐีแห่งเอเชียไปหลานชื่อของเท่าผู้นี้เป็นสิ่งที่ไอ้เคยอย่างแกจะรีบได้ผู้สร้างคุยแห่งตระกูลอูในซังจิงคารวะท่านเศรษฐีไปคารวะท่านเศรษฐีไปคารวะท่านเศรษฐีไปเมื่อกี้ใครเป็นคนพูดจาไม่ให้เกียรติท่านเศรษฐีไปเป็นไอ้มาจอนจับตัวนี้ที่พูดจาไม่ให้เกียรติมันบอกว่าท่านเป็นลูกน้องของมันและยังบอกอีกว่าไม่ว่ามันจะสั่งให้ท่านทำอะไรท่านก็ต้องทำแกกำลังด่าใครว่ามาจอนจัดท่านเศรษฐีไปข้ากำลังพูดถึงกบฏตระกูลบางคนดีท่านตีข้าทำไมแกกำลังด่าใครพี่อีเท่าผู้นี้มาไม่ใส่ใช่ไหมพอดีเลยการเตรียมการทั้งหมดเป็นอย่างไรบ้างไม่ต้องกังวลเลยพี่ชายทุกอย่างพร้อมแล้วพวกเราแค่รอคำสั่งของพี่ชายเท่านั้นท่านเศรษฐีไปนี่มันหมายความว่ายังไงเขาเป็นแค่ทายาทที่เหลืออยู่ของตระกูลหวังไม่ใช่ลูกชายของทายาทที่เหลืออยู่ทำไมท่านถึงเรียกเขาว่าพี่ชายถูกต้องแล้วท่านเศรษฐีไปอีเซนคนนี้เป็นลูกชายของวังนาเทียนทายาทที่เหลืออยู่ของตระกูลหวังของเราเขาจะเป็นพี่ชายของท่านได้อย่างไรยิ่งกว่านั้นอายุยังไม่เท่ากันเลยพวกแกเข้าใจคำว่ามิตรภาพต่างวัยไหมไอ้โง่มิตรภาพต่างวัยนี่ท่านเศรษฐีไปโปรดอภัยที่ข้าพูดตรงๆไอ้หนุ่มสัตว์ร้ายตัวนี้มีคุณธรรมหรือความสามารถอะไรถึงได้สนิทสนมกับท่านขนาดนี้หวัดดีพี่ชายเท่าพวกนี้คนไม่ไหวแล้วจริงๆเช่นนั้นก็เริ่มกันเลยตระกูลโจตระกูลปู่ตระกูลหวังอย่าให้เหลือรอดแม้แต่คนเดียวทุกหน่วยฟังคำสั่งภายใน3 นาทีกวาดล้างตระกูลอูตระกูลหวังและตระกูลโจให้สิ้นซากถ้าเกินกว่านี้แม้แต่วินาทีเดียวพวกแกทุกคนก็ไม่ต้องมีชีวิตอยู่อีกต่อไปท่านประธานไป
ท่านต้องใจจริงๆหรือที่จะทำเพื่อไอ้หนุ่มไร้สาระผู้นี้จะทำสงครามกับสามตระกูลขุนนางผู้ยิ่งใหญ่ของเราอย่างนั้นหรือทำสงครามเจ้าคุกคนเล่าหรือเผ่าผู้นี้กำลังดำเนินการสังหารหมู่ฝ่ายเดียวไม่ใช่การทำสงครามเข้าใจหรือไม่เจ้าโมกเจ้า ไอหลานสามตระกูลคุณนางผู้ยิ่งใหญ่ของเราคือสายเลือดและผู้นำของโลกธุรกิจตาเซียทั้งหมดและสถานที่แห่งนี้คือศูนย์กลางอำนาจของตาเซียของเราซึ่งจริงคุณนางเชนสงที่เป็นพันธมิตรกับสามตระกูลใหญ่ของเรามีนับไม่ถ้วนสถานะของเจ้าในฐานะเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในเอเชียเพื่อทำลายสามตระกูลขุนนางผู้ยิ่งใหญ่ของเราอาจจะยังหันเพลจากคำว่าเพียงพอ ท่านผู้นำตระกูลบอลพูดได้ดีเมื่อครูข้าแค่เล่นกับพวกเจ้าเท่านั้นไอ้หนุ่มสัตว์เดรัจฉานเจ้ารู้หรือไม่ว่าตระกูลขุนนางคืออะไร ตระกูลขุนนางที่เรียกกันนั้นคือตระกูลที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณได้สืบทอดผ่านรุ่นสู่รุ่นคงความรุ่งเรืองและยืนยงดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้ครอบครองอำนาจและอิทธิพลเป็นตระกูลขุนนางที่มีหลักฐานลึกซึ้งและมีชื่อเสียง The film was translated and narrated ไอ้ by หนุ่มสัตว์เดรัจฉานมี Amelia. ความรู้บ้างเหมือนกันเจ้าคิดว่าการพึ่งพาตนเองบวกกับไอ้สุนัขตัวนั้นเจ้าจะสามารถไถ่ใต้ฝ่าของตาเซียต่อก่อนกับสามตระกูลขุนนางผู้ยิ่งใหญ่ของเราที่จะคงอยู่ตลอดไปได้หรือ อูลาพูโตเจ้าคิดว่าเพียงพอเจ้ารีบไปหลานเจ้าจะสามารถต่อสู้กับสามตระกูลผู้ยิ่งใหญ่ของเราได้หรือถ้าเราให้เกียรติเขาเราก็เรียกเขาว่าหัวหน้าใบเศรษฐีผู้ร่ำรวยที่สุดถ้าเราไม่ให้เกียรติเขาเขาก็ไม่มีค่าพอที่จะกล่าวถึงด้วยซ้ำ ไอ้สัตว์เลวพวกเจ้าทุกคนสามารถทำทุกอดที่ได้ตามใจชอบ3 นาทีจะหมดลงในทันทีเมื่อถึงเวลานั้นข้าอยากจะเห็นว่าพวกเจ้าจะคุกเข่าต่อหน้าพี่ชายของข้าและขอความเมตตาได้อย่างไร ที่จะทำให้เท่าผู้นี้คุกเขาและขอความเมตตาเจ้ายังไม่มีคุณสมบัติเพียงพอท่านผู้นำตระกูลเกิดด้วยร้ายแรงแล้วตระกูลโจของเราถูกทำลายแล้วอะไรนะตระกูลโจของข้าตั้งมันอยู่ในแสนจริงมาเป็นร้อยปีสมาชิกในตระกูลยังครอบคลุมทั้งเวทมนต์ทหารและการเมืองมันจะถูกทำลายได้อย่างไรกันท่านผู้นำตระกูลนี้มันแย่แล้วตระกูลอูของข้าจบสิ้นแล้ว ไม่จริงเป็นไปไม่ได้นี่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน รายงานท่านผู้นำตระกูลทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลบังของข้าถูกโจมตีอย่างกระทันหันโดยกองกำลังที่ไม่ทราบที่มาพวกมันล้มละลายโดยสิ้นเชิงภายในเวลาเพียง2 นาทีทรัพย์สินมูลค่าล้านของตระกูลบังของข้าซึ่งได้รับการสนับสนุนจากท่านมหาเสนาบดีแม้ว่าเราจะนำเงินออกมาเผาก็ยังต้องระดมกองทัพขนาดใหญ่เพื่อเผาเป็นเวลา3 วัน3 คืนมันจะล้มละลายโดยสิ้นเชิงได้อย่างไรและล้มละลายโดยสิ้นเชิงได้อย่างไรผู้นายก็ไม่ทราบเช่นกันผู้ต่อสู้เข้ามาอย่างดุดันพวกเราไม่มีอำนาจที่จะตอบโต้กลับได้เลยอะไรนะมันราวกับว่าพวกเราถูกกดทับลงมาโดยมือขนาดใหญ่ที่มองไม่เห็นคู่หนึ่งไอหลานเจ้าได้อำนาจมหาศาลชิ้นนี้มาตั้งแต่เมื่อใดเจ้าสามารถมีอิทธิพลต่อคุณนางระดับสูงจากทุกภาคส่วนของราชสำนักได้หรือ พวกเจ้าไม่เคยได้ยินหรือว่าองค์จักรพรรดิเทพกลับมาแล้ว องค์จักรพรรดิเทพสูงสุดกลับมาแล้ว และอย่างไรเล่าหากองค์จักรพรรดิเทพกลับมาแล้วเป็นไปได้หรือไม่ว่าเจ้ากับองค์จักรพรรดิเทพเป็นสหายร่วมสาบานกันขอแสดงความยินดีด้วยพวกเจ้าทายถูกแล้ว ไอหลานหยุดบอลท่าอกว่าที่นี่เสียทีนับตั้งแต่ที่องค์จักรพรรดิเทพเข้ารับตำแหน่งผู้ที่สามารถเข้าเฝ้าต่อหน้าพระองค์ได้มีไม่ถึง5 คนในสร้างจริงทั้งหมดโดยอิงจากเจ้าพวกข้าทำตัวไอ้ที่ดำเนินกิจการนอกภูมิภาคเท่านั้นเจ้าแปลว่าเป็นสหายร่วมสาบานขององค์จักรพรรดิเทพอย่างนั้นหรือน่าคันสิ้นดีเจ้าทำได้อย่างไรกันแน่ที่ทำให้สามตระกูลผู้ยิ่งใหญ่ล้มละลายได้ข้าไม่สนใจที่จะรู้แล้วเจ้ากล้าที่จะยืนอยู่ข้างไอ้หนุ่มสัตว์เดรัจฉานผู้นี้เฉยทำลายหลักฐานของข้าอย่างนั้นหรือชะตากรรมของเจ้าสามารถสรุปได้ด้วยคำเดียวความตาย ท่านดูเหมือนท่านจะยังไม่ยอมแพ้ ตราบใดที่เท่าผู้นี้ยังอยู่มันจะไม่นานเกินไปและทรัพย์สินที่สูญเสียไปเหล่านั้นจะกลับคืนมาในไม่ช้าส่วนเจ้าไอ้หนุ่มสัตว์เดรัจฉานวันนี้เท่าผู้นี้จะทำให้เจ้าอยากตายไม่ได้หน่วยกองคารักษ์เหล็กพวกเจ้าอยู่ไหนท่านประมุขขอรับ ไอเด็กสัตว์ร้ายสมาชิกทุกคนของหน่วยของคาราครอเล็กล้วนมีพลังระดับปรมาจารย์พวกเขาส่งชุดครอเล็กหนักที่ลึกล้ำชุดดาบทองคำหนักภายใต้ความพยายามร่วมกันของพวกเขาสามารถสังหารผู้เชี่ยวชาญระดับประชันยุทธได้ทุกคนแม้ว่าเจ้าจะมีความสามารถที่จะสังหารปรมาจารย์ได้ตอนนั้นพวกเขาเจ้าก็ทำได้เพียงยื่นขอให้ถูกเชือดเท่านั้น จงทำลายแขนขาของมันให้ข้าหรือลมหายใจให้มันไว้ข้าต้องการให้มันได้รับความทรมานยิ่งกว่าความตายขอรับท่านประมุข มดตัวเล็กๆกล้ามาต่อกรกับมังกรยักษ์ย้ายหอกจงมา
ฮอกสังหารมังกรก็คือฮอกสังหารมังกร สมกับที่เป็นหอกสังหารมังกรเพียงแค่อนุภาพของหอกนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้คนรู้สึกน่าสั่นทำให้ผู้คนอยากจะคุกเข่าลงโดยไม่รู้ตัว รีบจับกุมตัวมันซะเอาฮอกสังหารมังกรของตระกูลหวานกลับมาให้ข้าอะไรนะเป็นไปได้อย่างไรราชันกอเล็กทั้งสี่พวกเขาทั้งหมดไม่สามารถเทียบกับมันได้อย่างไร ท่านอาเข้าไปในโลงศพแล้วตายซะ ไอ้สัตว์ร้ายข้าต้องยอมรับพลังของเจ้าทำให้ข้าประหลาดใจอย่างแท้จริงแต่การพึ่งพาสิ่งนี้เท่านั้นหากเจ้าต้องการแก้แค้นให้พอที่ไรประโยชน์ของเจ้ามันยังห่างไกลจากคำว่าผมอาผู้นี้ไม่ได้เป็นแค่พวกข้าแต่ยังเป็นมหาราชันยุทธที่มองข้ามวีรบุรุษทั้งหมดการสังหารเจ้าก็เหมือนกับการบทที่ยิ่งใหญ่ตัวหนึ่งข้าทำลายเสียวไข่พ่อไม่ได้ตั้งใจเสียวไข่ ของขวัญอันยิ่งใหญ่นี้จากหลานชายของท่าน มันคู่ควรแก่สายตาอันทรงเกียรติของท่านหรือไม่ ไอ้สัตว์เลวเจ้าช่างโหดเหี้ยมมหิตนะ ข้าช่างอำมหิตนัก เมื่อก่อนท่านบีบบังคับให้ตระกูลอี้ของข้าต้องตายสิ้น ท่านลืมเรื่องทั้งหมดนั้นไปแล้วหรือ บิดาของข้าถูกท่านดูหมิ่นเหยียดหามนับไม่ถ้วน และถูกทรมานจนตาย เรื่องราวเหล่านี้ที่เพิ่งเกิดขึ้น ท่านจำมันไม่ได้หรือ พูดถึงความอำมหิต เมื่อเทียบกับท่านเจ้าคนแก่ผู้นี้ ข้ายังห่างไกลนัก วันนี้ข้าจะไม่สังหารเจ้าอยังเด็ดขาดข้าต้องการตัดเส้นลมปราณทั้งหมดในร่างกายของเจ้าแล้วสับแขนขาทั้งสี่ของเจ้าทีละนิ้วทำให้เจ้าต้องทนทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิตที่เหลือไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ไม่สามารถตายได้มังกรสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ ใครคือผู้ที่ยืนอยู่เหนือสุดในท้ายที่สุดของสรรพวิชา เมื่อหอกสังหารมังกรปรากฏเต่าก็จะว่างเปล่า หวังเทียนหลง ถึงเวลาชดใช้หนี้ให้ตระกูลอี้แล้ว ตายซะ ไม่ไอ้สัตว์ร้ายเจ้ากล้าที่จะอวดดีถึงเพียงนี้เชียวหรือสวรรค์พวกเขาคือสี่เจ้าสำนักใหญ่สี่สำนักศิลปการต่อสู้โบราณ ดูเหมือนว่าสี่เจ้าสำนักได้มาช่วยเหลือสังตระกูลผู้สูงศักดิ์ของเราแล้ว ท่านสี่เจ้าสำนักพวกท่านมาได้ถูกเวลาจริงๆฮอกสังหารมังกรนั้นอยู่ในมือของไอ้สัตว์ร้ายนั้นสิ่งที่พวกท่านต้องทำคือจับกุมตัวมันและฮอกสังหารมังกรนี้จะเป็นของพวกท่านสามตระกูลใหญ่ที่มีทรัพย์สินมูลค่าหลายร้อยล้านกับทุกสุนัขจรจัดตัวเดียวเอาชนะได้ทุกสังหารโดยไม่มีพลังต่อสู้กลับเลยพวกเจ้าช่างเป็นขยะที่ไร้ประโยชน์จริงๆ ไม่ใช่ว่าพวกเราไร้ความสามารถแต่เป็นเพราะไอ้สัตว์ไร้เยชนมันแข็งแกร่งเกินไปยิ่งไปกว่านั้นมันยังมีใบลานมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในเอเชียไอ้เจ้าคนนั้นขอช่วยเหลือมันทำลายธุรกิจตระกูลของเราพยาเขาคือพยาเขาแก้ตัวทั้งหมดนี้มาจากไหน ผม พวกปะอยู่พูดเรื่องไร้สาระมากมายมันยิ่งทำให้พวกเจ้าดูไร้ความสามารถมากขึ้นเท่านั้นพี่เย่ท่านต้องระวังตัวให้ดีสี่เจ้าสำนักศิลปการต่อสู้โบราณผู้ยิ่งใหญ่เหล่านี้ไม่ใช่พลังธรรมดาผู้ติดตามของพวกเขามีมากมายและผู้เชี่ยวชาญก็หมดแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการค้าแต่พวกเขาก็มีผู้ใต้บังคับบัญชาในมุตระกูลที่ร่ำรวยทั่วทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นในแง่ของทรัพยากรทางการเงินหรือพลังยุทธสี่สำนักใหญ่เหล่านี้อยู่ในกว่าสิ่งที่สามตระกูลใหญ่จะเทียบได้มากนัก สี่สำนักใหญ่ว่างั้น ในเมื่อพวกเจ้าหาเรื่องตาย ข้าก็ไม่รังเกียจที่จะระดมพลกองทัพและกวาดล้างสี่สำนักใหญ่ทั้งหมดให้สิ้นซาก ไอ้สัตว์ร้ายเจ้าช่างปวดตีอะไรเช่นนี้อย่าคิดว่าเพียงเพราะเจ้าถือฮอกสังหารมังกรและมีใบลานยืนอยู่ข้างเจ้าแล้วเจ้าจะสามารถต่อสู้กับสี่เจ้าสำนักได้เจ้าเป็นเรื่องเลวไหลที่หลงผิดพวกเจ้าทุกคนถ่ายไปจงดูสี่สำนักใหญ่ของเราตักไว้เด็กสัตว์ร้ายตัวนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่หลุมศพของสี่เจ้าสำนักของเราและแก้แค้นอะไรนะไอ้สัตว์ร้ายนี้ถึงกับสังหารสี่เจ้าสำนักเลยหรือช่างปาหานิ่งหนักไอ้สัตว์ร้ายทำไมเจ้าไม่รีบมอบหอกสังหารมังกรคุกเข่าต่อหน้าพวกเราตัดแขนขาของตัวเองและกอดภัยด้วยความตายของเจ้าศิลาไม่ได้เขาจะตายไม่ได้ข้าต้องการให้เขามีชีวิตอยู่ด้วยความทรมานไปตลอดชีวิตทนทุกทรมานไม่สิ้นสุดปรารถนาความตายประมุขหวังเจ้ามีนิสัยที่โหดเหี้ยมอำมหิตจริงๆเจ้าสำนักผู้นี้ชอบใจยิ่งนักเจ้าสัตว์ร้ายทำไมไม่รีบคุกเข่าลงมอบหอกสังหารมังกรและตัดแขนขาของตัวเองเสียเจ้าสำนักทั้งสี่ใช่หรือไม่
ข้าจะเตือนพวกเจ้า2 เรื่อง 1. ตระกูลหวังกับข้ามีความแค้นที่ไม่อาจให้อภัยได้ข้าจะทำลายตระกูลหวังอย่างแน่นอนหากใครกล้าขัดขวางข้าจะสังหารพวกมันอย่างแน่นอน 2. เจ้าสำนักทั้ง4ของพวกเจ้าได้ทำลายตระกูลอี้ของข้าจนสิ้นซากเมื่อครั้งก่อนข้าเพียงแค่ฆ่าพวกมันเพื่อแก้แค้นและไม่ได้พัวพันถึง4 สำนักนี่คือโอกาสที่ข้ามอบให้พวกเจ้าอย่าได้นำภัยพิบัติมาสู่ตนเอง หวังที่ลงข้าไม่คาดคิดเลยจริงๆไอ้สุนัขจรจัดที่ลีรอดของตระกูลหวังของเจ้ามันยังยิงโซกว่าเจ้าผู้เป็นประมุขตระกูลหวังเสียอีกมันกล้าดียังไงมาพูดว่ามันกำลังเฮลกับพวกเราตระกูลหวังของเจ้ามีพรสวรรค์ในทุกๆคนจริงๆท่านเจ้าสนักที่ทะเลาะเลยแล้วไอ้สุนัขจรจัดตัวนี้มันจะคู่ควรกับการเป็นสมาชิกตระกูลหวังของข้าได้อย่างไรมันเป็นแค่สัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่งเท่านั้นเจ้าสัตว์เดรัจฉานหยุดพูดจาโอ้อวดเช่นนี้ได้แล้วตอนหน้าพวกเราเจ้าสำนักทั้งสี่มันจะทำให้เจ้าดูโง่เขลามากเจ้าควรรีบคุกเข่าลงและมอบทวนสังหารมังกรมาเสียหยุดทำให้พวกเราเป็นตัวตลกได้แล้วในเมื่อพวกเจ้าหาเรื่องตายเช่นนั้นก็โทษข้าไม่ได้ The film was translated เจ้าหนุ่มสัตว์ร้าย and narrated เจ้าไม่รู้ by คุณค่าของ Henry ชีวิตตัวเองเลยจริงๆ ประตูสำนักทั้ง4ของเราแผ่ขยายไปทั่วภูเขาและแม่น้ำที่มีชื่อเสียงสำคัญทั้งหมดเรามีผู้ติดตามนับ10 ล้านคนที่เกี่ยวข้องกับทุกสาขาอาชีพหมาจรจัดอย่างเจ้าจะสามารถต่อสู้กับพวกเราได้อย่างไรด้วยเหตุผลใดเพียงเพราะจักรพรรดิผู้นี้ได้รับการแต่งตั้งโดยตรงจากฝ่าบาทและยืนอยู่เหนือคนนับหมื่นแต่ต่ำกว่าเพียงหนึ่งจักรพรรดิเทพสูงสุดเจ้าอ้างว่าตัวเองเป็นจักรพรรดิเทพสูงสุดนั้นหรือนั่นเป็นเรื่องตลกที่ใหญ่ที่สุดในโลกจริงๆถ้าเจ้าเป็นจักรพรรดิเทพสูงสุดเช่นนั้นข้าก็เป็นผู้ปกครองแคว้นบังอาจเจ้ากล้าดูหมิ่นผู้ปกครองแคว้นหรือเจ้าตั้งหากที่อวดดีพรตายใกล้เข้ามาแล้วแต่เจ้ายังกล้าปลอมตัวเป็นจักรพรรดิเทพอีกหรือเจ้าไม่รู้จริงๆว่ากำลังพูดอะไรอยู่เจ้าต้องการแสดงละครแต่เจ้ากลับไม่สามารถใช้สมองคิดหาข้ออ้างที่ดีกว่านี้ได้เลยเพียงแค่ได้ยินว่าท่านจักรพรรดิเทพกลับมาแล้วเจ้าก็พยายามใช้มันเป็นทงในการหลอกลวงทันทีเจ้าเป็นคนโง่เขลาอะไรเช่นนี้เจ้าสัตว์เดรัจฉานถ้าเจ้าเป็นจักรพรรดิเทพข้าผู้ท้าผู้นี้จะไม่ลังเลเลยและจะคุกเข่าต่อหน้าเจ้าทันทีเจ้าสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่เจ้าปรารถนาแต่เจ้าเป็นเพียงสุนัขจรจัดตัวหนึ่งแต่เจ้ายังกล้าปลอมตัวเป็นองค์จักรพรรดิเทพสูงสุดของเราอีกหรือเจ้าควรพิจารณาตัวตนของเจ้าเองเจ้าควรเล่าหรือจะเสียเวลาพูดจาไร้สาระกับคุณโง่เขลามากมายขนาดนี้ไปทำไมพวกเราลงมือเลยดีกว่าทำให้มันที่ก่อนยึดทวนสังหารมังกรมาแล้วรีบกลับสำนักผู้ศึกษาดูเร็วนั่นคือสิ่งที่ควรทำท่านเจ้าสำนักผู้ถูกต้องที่สุดเช่นนั้นพวกเราก็ลงมือกันเถอะนั่นตรงตามใจเจ้าสำนักเจ้าสัตว์เดรัจฉานเตรียมตัวตายซะชีโลแม่ทัพสงครามแห่งอาณาเขตตะวันออกจูหลงราชันสงครามแห่งเขตตะวันตกอิงหลงราชันสงครามแห่งดินแดนใต้จูโลแม่ทัพสงครามแห่งอาณาเขตเหนือเกิดอะไรขึ้นพวกเขาคือผู้บัญชาการแม่ทัพสงครามทั้ง4ผู้ควบคุมกองกำลังทหารทั้งหมดของทาเซียพวกเขามาปรากฏตัวพร้อมกันได้อย่างไรในงานเลี้ยงสังหารมังกรเล็กๆแห่งนี้เป็นไปได้หรือไม่ว่าท่านจักรพรรดิเทพกำลังจะเสด็จมาถึงพวกเจ้าต้องรู้ว่าแม่ทัพสงครามทั้ง4นี้นอกจากการเชื่อฟังผู้ปกครองแคว้นเพียงผู้เดียวแล้วพวกเขาก็เชื่อฟังเพียงท่านจักรพรรดิเทพเท่านั้นแม่ทัพสงครามชายแดนมาด้วยตนเองข้ามันคนที่หนีไปซะองค์หญิงภารกิจของเทพจักรพรรดิในการกลับสร้างจริงครั้งนี้ผู้ใต้บังคับบัญชาของพระองค์ได้พบเบาะแสแล้วรีบพูดมาพี่เย่เฉินกำลังทำอะไรอยู่กันแน่กราบทูลองค์หญิงตระกูลหวังโลภในหอกสังหารมังกรขององค์เทพจักรพรรดิและบีบบังคับให้บิดาขององค์เทพจักรพรรดิตายองค์เทพจักรพรรดิทรงตั้งใจที่จะทำลายตระกูลหวังขณะนี้พระองค์อยู่ที่งานที่ตระกูลหวังจัดขึ้นณสถานที่ชุมนุมสังหารมังกรยิ่งไปกว่านั้นอะไรอีกรีบพูดมายิ่งไปกว่านั้นก่อนที่องค์เทพจักรพรรดิจะเสด็จกลับมายังสร้างจริงเพื่อแก้แค้นให้กับการล้มสลายของตระกูลเย่เมื่อหลายปีก่อนพระองค์ยังได้สังหารผู้อาวุโสของ4 เจ้าสำนัก4 เจ้าสำนักจึงได้รวมตัวกันโดยตั้งใจที่จะสังหารองค์เทพจักรพรรดิเพื่อแก้แค้นและยึดหอกตระกูลหวังนี่มัน4 สำนักใหญ่นี่มันอะไรกันพวกเจ้ากำลังหาที่ตายอย่างแท้จริงหากแม้แต่เส้นผมเส้นเดียวของพี่เย่เฉินของข้าถูกทำร้ายข้าจะส่งพวกเจ้าทุกคนลงนรกเตรียมรถข้าต้องรีบไปที่สถานที่ชุมนุมสังหารมังกรเดี๋ยวนี้พวกเราไปล่วงเกินแม่ทัพสงครามทั้ง4อาณาเขตเขาแล้วหรือข้าไม่คิดเช่นนั้นพวกเราไม่เคยติดต่อกับพวกเขาเลยพวกเราจะไปล่วงเกินพวกเขาได้อย่างไรข้ารู้แล้วดูคนพวกนี้สิเมื่อเห็นแม่ทัพสงครามทั้ง4พวกเขากลัวจนยืนนิ่งตะลึงนานกันไปหมดพวกเขาถึงกับลืมคำนับไปเลยแม่ทัพสงครามทั้ง4อาณาเขตต้องกำลังจะมีพวกเราที่ไม่สามารถจัดการสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสมสิ่งที่คุณชายเจ้าสำนักพูดนั้นถูกต้องอย่างยิ่งพวกเจ้ายังยืนนิ่งอยู่ทำไมรีบไปคารวะศรีราชันสงครามเร็วเข้าคารวะท่านแม่ทัพสงครามทั้ง4คารวะท่านแม่ทัพสงครามทั้ง4ผู้ใต้บังคับบัญชาการว่าองค์จักรพรรดิเทพผู้ใต้บังคับบัญชาคารวะองค์จักรพรรดิเทพพวกเจ้าทุกคนลุกขึ้นขอบคุณท่านผู้ทรงเกียรติขอบคุณท่านผู้ทรงเกียรติจักรพรรดิเทพเขาเป็นจักรพรรดิเทพจริงๆเป็นไปไม่ได้นี่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนท่านแม่ทัพสงครามทั้ง4พวกท่านอาจจะระบุตัวตนผิดพลาดไปหรือไม่อีเชนผู้นี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวของขบวนตระกูลบางเท่านั้นเป็นสุนัขจรจัดจากตระกูลอีในเมืองจีนไปเล็กๆเขาจะเป็นท่านจักรพรรดิเทพได้อย่างไรโอดีเซลจน
เจ้ากำลังเผชิญหน้ากับความตายแต่ยังคงปฏิเสธที่จะสำนึกผิดเป็นไปได้หรือไม่ว่าเจ้าต้องการให้สำนึกเศร้าสันทั้งหมดต้องถูกฝังไปพร้อมกับเจ้าเขากัดแจ้งท่านมหาเสนาบดีบอกให้เขารีบมาที่นี่เพื่อช่วยตระกูลหวัน ไอ้สารเลวตัวนี้ตอนนี้กลายเป็นจักรพรรดิไปแล้วท่านมหาเสนาบดีจะมาได้หรือ เพื่อผลประโยชน์ของเขาเองเขาย่อมต้องมาอย่างแน่นอน ดี รีบไปเร็ว เข้าใจแล้ว ทุกคน พวกเจ้ายังต้องการฆ่าและยึดหอกสังหารมังกรของข้าอยู่หรือไม่ องค์จักรพรรดิผู้ทำใจผู้นี้ไม่ทราบจริงๆว่าท่านคือองค์จักรพรรดิหากผู้ทำใจผู้นี้ทราบว่าท่านคือองค์จักรพรรดิต่อให้ท่านมอบความกล้าหาญให้ข้าน้อยเป็นร้อยเท่าข้าน้อยก็ไม่กล้าที่จะรบกวนท่านใช่แล้วองค์จักรพรรดิทั้งหมดเป็นเพราะเขาทั้งหมดเป็นพระเจ้าแก่บางทีละที่ชักนำพวกเราผิดทางซึ่งทำให้พวกเราไม่คิดคนดีก็การอันโง่เขลาต่อท่านพวกเราขอร้องท่านโปรดมองข้ามความผิดของพวกข้าน้อยผู้ทำต้อยและอภัยให้กับดาวลุ่งเกินอันโง่เขลาของเราด้วยท่านผู้ทรงเกียรติโปรดอภัยในความผิดอันโง่เขลาของเราด้วย ท่านผู้ทรงเกียรติโปรดอภัยในความผิดอันโง่เขลาของเราด้วย ช่างเป็นการกระทำผิดโดยไม่รู้ที่ยอดเยี่ยมนัก เรื่องมาถึงจุดนี้แล้ว แต่พวกเจ้าก็ยังไม่แสดงความสำนึกผิดแม้แต่น้อย คน4 คนรวมตัวกัน และสิ่งที่พวกเจ้าเสนอมามีเพียงวลีเดียวนี้ การกระทำผิดโดยไม่รู้ที่ไร้สาระ พวกเจ้ากำลังพยายามกดดันจักรพรรดิผู้นี้หรือ ทหารองครักษ์ ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ตรงนี้ ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ตรงนี้ เจ้าสำนักทั้ง4วางแผนชั่วร้ายก่อกบฏและพยายามลอบสังหารจักรพรรดิผู้นี้ พวกมันจะต้องถูกจัดการด้วยข้อหากบฏประหารพวกมัน พร้อมกันนี้ให้ปิดผนึก4 สำนักใหญ่ สืบสวนสมาชิกสำนักอย่างละเอียด ผู้ที่มีความผิดจะต้องถูกสังหาร ผู้ที่บริสุทธิ์จะต้องถูกปล่อยตัวไป นับจากวันนี้เป็นต้นไป จะไม่มีเจ้าสำนักศิลปะการต่อสู้โบราณผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง4ในต้าซี่อีกต่อไป ขอรับใต้เท้า ขอรับใต้เท้าท่านตั้งใจจะจัดการกับ4 สำนักใหญ่ของเราจริงๆหรือท่านจะกำจัดพวกเราให้สิ้นซากเลยหรือ อะไรนะ พวกเจ้าคัดค้านหรือ องค์จักรพรรดิพวกเรา4 คนยอมรับว่าได้ล่วงเกินท่านพวกเรายอมรับผิดและยอมรับโทษท่านแต่ท่านบอกว่าท่านต้องการฆ่าพวกเราและถึงขั้นทำลาย4 สำนักใหญ่ของเราด้วยข้าเกรงว่าท่านยังทำเช่นนั้นไม่ได้ถูกต้องแล้วไม่ต้องพูดถึงผู้เชี่ยวชาญนับไม่ถ้วนใน4 สำนักใหญ่ของเราแค่4 ที่กระจายอยู่ทั่วแคว้นทาซิทั้งหมดในทุกสาขาอาชีพและอุตสาหกรรมก็มีจำนวนนับหมื่นคนหากท่านพลาดแต่ต้อง4 สำนักใหญ่ท่านจะทำให้ประเทศชาติไม่มั่นคง องค์เทพจักรพรรดิพระองค์ยังทรงพระเยาว์บางเรื่อง ไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่พระองค์ทรงคิด พวกเจ้าคิดว่าการทำลาย4 สำนักใหญ่ของพวกเจ้า เป็นเพียงเพราะพวกเจ้าพยายามฆ่าข้าเท่านั้นหรือ ช่างไม่สำนึกผิดแม้กระทั่งความตาย พวกเจ้าตามใจผู้ติดตามของพวกเจ้าควบคุมตระกูลขุนนางทุกคนแห่งฆ่าล้างตระกูลเพื่อผลประโยชน์ บอกข้ามา ความผิดนี้สมควรตายหรือไม่ ท่านกำลังใส่ร้ายพวกเรา ข้ากำลังใส่ร้าย คุณชายเจ้าสำนัก เมื่อครู่เจ้าข่มขู่จักรพรรดิผู้นี้โดยกล่าวว่าจะทำให้ประเทศชาติไม่มั่นคงคำพูดที่เป็นกบฏและต่อต้านเช่นนี้ เจ้าลืมมันไปอย่างรวดเร็วเช่นนี้เชียวหรือ ผมหยุดเสียเวลาพูดกับเขาได้แล้วถ้าเขาไม่ยอมเปิดทางให้พวกเราเช่นนั้นพวกเราก็ไม่จำเป็นต้องไว้หน้าเขาอีกต่อไปพวกเราโจมตีพร้อมกันแล้วฆ่าเขาซะเจ้าเด็กลือขอพวกเราทุกคนอยู่ในระดับมหาราชสงครามเป็นจักรพรรดิสงครามผู้ทรงพลังอยู่บนจุดสูงสุดของวิถีแห่งยุทธเจ้ามีอะไรมาต่อสู้กับพวกเราเตรียมตัวตายได้เลย ดื้อรั้นและแก้ไขไม่ได้ ท้ายคนสังหาร4 สัญลักษณ์ พลังเดียวทำลายหมื่นสรรพวิธี แท้จริงแล้วพลังที่แท้จริงของเจ้าคืออะไรกันแน่ทำไมเจ้าถึงทรงพลังขนาดนี้ เจ้าคิดว่าจักรพรรดิเทพเป็นแค่ตำแหน่งกิตติมศักดิ์จากฝ่าบาทหรือ อะไรนะเป็นไปได้หรือไม่ว่าในกว่าขอบเขตจักรพรรดิสงครามยังมีขอบเขตเทพขอบเขตจักรพรรดิเทพอีกความโง่เขลา จบสิ้นแล้วเจ้าสำนักทั้ง4ตายหมดแล้วแต่คุณโจของข้าบัดนี้หมดสิ้นความหวังโดยสมบูรณ์แล้ว นายท่านทั้งหมดเป็นเพราะหวังที่ลงให้สารเลวแก่ผู้นั้นที่บังคับให้พวกเรายืนหยัดต่อต้านท่านไปกับเขาได้โปรดเมตตาด้วยแค่ไว้ชีวิตใหม่ๆของข้านายคนนี้ไว้นายท้าและข้าด้วยข้าก็ถูกหวังที่ลงนั่นของคู่เช่นกันทุกของคู่ข้าเพียงขอรอให้ท่านพิจารณาว่าข้าได้ส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศชาติและไว้ชีวิตใหม่ๆของข้าน้อยผู้นี้ด้วยไว้ชีวิตข้าด้วยไอ้คนไร้กระดูกสันหลัง ไอ้เท่าอย่าเพิ่งรีบร้อน อีกไม่นานก็จะถึงตาเจ้าแล้วหมออิง พาคนทั้ง2นี้ไป และลงโทษตามความผิดของพวกเขา ครับนายท่าน เมตตาด้วยนายท่านโปรดเมตตาด้วย เมตตาด้วยนายท่านโปรดเมตตาด้วยนายท่าน นายท่านโปรดเมตตาด้วย ชี้หลง แล้วคนอื่นๆในตระกูลหวังหลัก โปรดวางใจได้เลยนายท่านทุกคนในตระกูลหวังถูกควบคุมตัวไว้เรียบร้อยแล้วไม่มีใครหลบหนีไปได้แม้แต่คนเดียวไอ้หนุ่มสัตว์เดรัจฉานถ้าเจ้ากล้าแต่ต้องคนในครอบครัวของข้า ท่านทำไมตอนนี้ท่านถึงได้กระวนกระวายใจนัก ความกล้าหาญที่ท่านมีเมื่อครู่หายไปไหนหมด ความเย่อหยิ่งของท่าน ความยิ่งใหญ่ของท่าน มาเลย ให้หลานชายของท่านได้สัมผัสมันอีกครั้ง ไอ้สัตว์เดรัจฉาน
หากคนในตระกูลบางของข้ากล้าเสียแม้แต่เส้นผมเดียวข้าจะทำให้เจ้าต้องทนทุกข์ทรมานจนตายน่าสยดสยองชั่วนิรันดร์ เสียงคำรามที่ไร้พลังของท่านช่างไพเราะสนอหูยิ่งนักอย่างไรก็ตามหลานชายของท่านยังคงชอบที่จะได้ยินเสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวดและสิ้นหวังของท่านมากกว่าดังนั้นข้าจะหักแขนขาของท่านก่อนและชื่นชมภาพนั้นอย่างเต็มที่ เจ้าไม่สังเกตเห็นหรือว่าคนดูแลของข้าไม่อยู่ที่นี่แล้วบอกตามตรงนะข้าได้ส่งเขาไปถามท่านอัครมหาบดีแล้วท่านอัครมหาบดีจะมาถึงทันทีเมื่อเขามาถึงถ้าเจ้าปลาแต่ต้องฆ่าอีกครั้งความตายของเจ้าจะน่าอนาถยิ่งกว่าเดิม ท่านข้าต้องถามว่าในช่วงเวลาเช่นนี้ท่านเอาความมั่นใจมาจากไหนที่แท้ท่านก็เพิ่งพาอัครมหาบดีนี่เองอย่างไรก็ตามหลานชายของท่านกำลังจะทำให้ท่านสิ้นหวังลืมเรื่องที่อัครมหาบดีจะมาถึงไปได้เลยแม้แต่พระจักรพรรดิเสด็จมาด้วยพระองค์เองท่านก็ยังคงต้องตายอย่างแน่นอนและตระกูลหวังก็ต้องถูกทำลายท่านอัครมหาบดีมาถึงแล้วคำนับท่านอัครมหาเสนาบดีเจ้ากังเสนาบดีท่านอัครมหาบดีในที่สุดท่านเข้ามาถึงเจ้าจะไปไหนเย่เฉินท่านอัครมหาเสนาบดีอยู่ที่นี่แล้วรีบปล่อยหัวหน้าตระกูลหวังของข้าซะเจ้าที่เป็นเพียงมดปลวกไม่มีสิทธิ์พูดที่นี่เงียบเย่เฉินเจ้ากล้าดียังไงมาฆ่าคนจะหุบต่อหน้าข้าเจ้าเห็นข้าอัครมหาบดีผู้นี้อยู่ในสายตาหรือไม่เจ้าเคารพกฎหมายของบ้านเมืองหรือไม่เจ้ากังก่อนที่ท่านจะกล่าวหาข้าเราตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดของเรื่องนี้ก่อนยิ่งไปกว่านั้นข้าขอเตือนท่านเกี่ยวกับความบาดหมางระหว่างตระกูลหวังกับข้าท่านไม่ควรเข้ามายุ่งเกี่ยวจะดีที่สุดมิฉะนั้นอย่าโทษข้าที่ไม่ให้ความเคารพท่านเย่เฉินแม้แต่องค์ประมุขก็ยังต้องให้ความเกรงใจข้าถึง3 ส่วนเจ้าเด็กเมื่อวันสื่อที่เพิ่งเริ่มต้นที่ได้รับความโปรดปรานเล็กน้อยจากองค์ประมุขเท่านั้นกล้าพูดกับข้าเช่นนี้หรือเจ้ายิงโซเกินไปแล้วรีบปล่อยหัวหน้าตระกูลหวังซะมิฉะนั้นอย่าโทษว่าข้าไร้ความปราณีข้าได้กล่าวไปแล้วว่าหากข้าต้องการจะฆ่าเขาแม้แต่สวรรค์ก็ไม่อาจช่วยเขาได้ท่านยิ่งไม่มีความสามารถบังอาจเจ้าทราบหรือไม่ว่าในฐานะขุนนางชั้นสูงในราชสำนักสังหารมหาเศรษฐีของเราอย่างโหดเหี้ยมเจ้ารู้หรือไม่ว่าสิ่งนี้ส่งผลกระทบต่อตาเสียของเราอย่างไรเจ้ากำลังทำลายเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของเราตราทางของเราเจ้าสมควรถูกตั้งข้อหาอาชญากรรมใดท่านอัครมหาบดีอาชญากรรมของเย่เฉินไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นก่อนที่ท่านจะมาถึงเขาพงทำลายล้างตระกูลโจและตระกูลหูไปและยิ่งไปกว่านั้นเขายังสังหารเจ้าสำนักของ4 สำนักศิลปะการต่อสู้โบราณที่ยิ่งใหญ่เขายังออกคำสั่งให้4 สำนักใหญ่ทุกตอนรัฐทอนควรจะสิ้นเชิญทำลายสำนักและประหารตระกูลอะไรนะเป็นความจริงเย่เฉินเจ้ากล้าดียังไงถึงไปทำลับหลังองค์จักรพรรดิและก็อาชญากรรมเช่นนี้เจ้าสมควรตายจริงๆหน่วยจินอีไว้อยู่ที่ไหนเสนาบดีเจ้ากล้าดียังไงถึงอัปดมพลที่นี้ไว้ขององค์จักรพรรดิเจ้าคิดจะข้อกบฏหรือชูหลงเจ้าต้องมองความเป็นจริงให้ชัดเจนใครกันแน่ที่กำลังข้อกบฏอย่าหาความพินาศมาสู่ตัวเองแน่นอนเจ้าจะติดตามเย่เฉินผู้ทรยศคนนี้เขาได้ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าซึ่งเป็นเสนาบดีจะใช้ข้อหากบฏประหารพวกเจ้าทั้งหมดในที่นี้เจ้ากังท่านตั้งใจที่จะก้าวลงสู่โคลนตอมอนี้จริงๆหรือเย่เฉินเจ้าใช้อำนาจในทางที่ผิดสังหาร3 ตระกูลใหญ่แห่งตาซีของข้าทำลายเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของเรานี่คือความผิดแปลกของเจ้าสังหารผู้บริสุทธิ์อย่างไม่เลือกหน้าสังหาร4 ปรมาจารย์สำนักศิลปะการต่อสู้โบราณในตาซีของข้าทำลายรากฐานอำนาจทางทางของเรานี่คือความผิดที่2ของเจ้าก็หายเลือดและโหดเหี้ยมถึงกับสังหารสังหารนุสิตและผู้ติดตามของ4 สำนักใหญ่ของเรามุ่งหวังที่จะผลักดันให้เกิดการทลายโจรในตาเซียนี่คือความผิดที่3ของเจ้าความผิดใหญ่ทั้ง3นี้ล้วนสมควรแก่การประหารชีวิตเจ้ามีอะไรจะกล่าวอีกหรือไม่ท่านอัครมหาบดีเจ้าที่แท้ท่านก็ไม่ได้ช่วยตระกูลหวังท่านต้องการใช้เหตุการณ์เหล่านี้กำจัดข้าเพื่อที่ท่านจะได้รักษาตำแหน่งอันโดดเด่นของท่านในราชสำนักเจ้ากำลังเผชิญหน้ากับความตายแต่ยังคงปฏิเสธที่จะสำนึกผิดแถมยังพยายามโยนความผิดอีกเจ้าไม่สำนึกผิดแม้กระทั่งความตายมายืนทีนี้เว้ยรับคำสั่งข้าสั่งการเจ้าในนามของอัครมหาบดีเจ้ากังท่านคิดว่าจินยี่เว่ยที่ท่านพามาจะสามารถหยุดข้าได้หรือบางทีเจ้าอาจจะหยุดข้าได้แต่ศิราชันสงครามของเจ้าคงจะไม่มีทางรอดออกไปได้ใช่หรือไม่หากเจ้าฆ่าตัวตายเพื่อชดใช้ความผิดของเจ้าเสียตอนนี้เช่นนั้นความผิดทางกบฏครั้งใหญ่ที่ศิราชันสงครามได้ก่อขึ้นข้าผู้เป็นอัครมหาบดีจะแซงทำเป็นไม่เห็นมัน
และปล่อยให้พวกเขากลับไปอย่างปลอดภัยมิฉะนั้นพวกเขาก็มีแต่ต้องตายเท่านั้นอัครมหาบดีเจ้าข้าผู้นี้ไม่ได้เติบโตมาเพื่อให้หวาดกลัวได้ง่าย เจ้ากังต่อหน้าพวกเรายายเจ้าถึงมาวางท่าเป็นอัครมหาเสนาบดีพวกเราราชันสงครามสิทธิยินดีที่จะร่วมรุกและถอยไปพร้อมกับองค์จักรพรรดิเทพหากเจ้ากล้าลงมือเจ้าเชื่อหรือไม่ว่าก่อนที่ชายชราผู้นี้จะตายข้าสามารถเอาหัวเจ้าไปก่อนได้ๆนายท่านโปรดออกคำสั่งแม้ข้าจะต้องตายข้าก็จะสังหารไอ้เท่าสาเร็วเจ้ากันนี้ก่อนเช่นนั้นก็ลองดูทีนี้เว้ยรับคำสั่งข้ากำจัดคุณนางกังฉินและฟื้นฟูความผาสุกสดใสให้แก่ตาเซียเจ้าช่างกล้าหาญยิ่งนักเจ้ากล้าดียังไงถึงได้ระดมพลจินอี้เว่ยของเสด็จพ่อข้าโดยพลการและเคลื่อนไหวต่อต้านเทพจักรพรรดิที่กำลังครองราชย์เจ้าคิดจะก่อกบฏหรือข้าผู้เท่าคารวะพระองค์หญิงคารวะพระองค์หญิงคารวะพระองค์หญิงเสนาบดีเจ้าแท้จริงแล้วเจ้ามีอำนาจมากแค่ไหนกันองค์หญิงผู้นี้ทนไม่ได้องค์หญิงผู้นี้ทนไม่ได้ของขวัญอันยิ่งใหญ่นี้ของพวกเจ้าเรียนท่าองค์หญิงบ่าวผู้นี้กำลังกำจัดผู้กบฏและผู้ทรยศของตาเซียของเราขอพระองค์หญิงโปรดเสด็จออกไปโดยเร็วเกรงว่าพระเนตรของพระองค์จะแปดเปื้อนเจ้ากำลังเรียกใครว่าคนทรยศและกบฏเขาคืออีเฉินบังอาจเมื่อเทพจักรพรรดิกำลังต่อสู้ที่ชายแดนต่อสู้กับศัตรูผู้รุกรานจาก4อาณาจักรเจ้าอยู่ที่ไหนเมื่อเทพจักรพรรดิทำให้ป้ายเขตแดนของต้าเซียของเราลุกขึ้นไปทางตะวันตก 3,000 ลี้ตอนนั้นเจ้าอยู่ที่ไหนถ้าไม่ใช่เพราะเทพจักรพรรดิที่ต่อสู้ทางเหนือและใต้เพื่อปกป้องแผ่นดินและแม่น้ำของเราพวกเจ้ากลุ่มคนไร้ค่าจะมาจากไหนที่มาสนุกกับชีวิตการกินเลี้ยงและรื่นเริงที่นี่แต่พวกเจ้ายังกล้าที่จะยืนหยัดอย่างจงแจ้งที่นี่บังคับให้ประหารเทพจักรพรรดิอย่างนั้นหรือพวกเจ้ายังเห็นฮ่องเต้อยู่ในสายตาหรือไม่พวกเจ้ายังเคารพกฎหมายของราชสำนักหรือไม่พระองค์หญิงคนเราคิดอย่างไม่ระวังได้แต่พูดอย่างไม่ระวังไม่ได้ข้าผู้เท่ากำลังใช้กฎหมายหลวงจัดการกับข้ากบฏและผู้ทรยศผู้นี้ทรยศนั้นหรือถ้าคิดว่าคนที่ทรยศคือพวกเจ้าต่างหากเย่เฉินได้รับพระราชทานตำแหน่งเทพจักรพันธุ์สูงสุดจากเสด็จพ่อของข้ารองจากคนเพียงคนเดียวและอยู่เหนือคนนับหมื่นในโลกนี้นอกจากเสด็จพ่อของข้าแล้วข้าอยากจะเห็นว่าใครกล้าประกาศว่าจะลงโทษเขาพวกเจ้าทุกคนจงฟังองค์หญิงผู้นี้ในนามขององค์หญิงปัจจุบันข้าขอสั่งให้พวกเจ้าถอยกลับไปทันทีมิฉะนั้นเจ้าจะถูกตั้งข้อหากบฏข้าจะให้ริบทรัพย์และฆ่าล้างครอบครัวเจ้าเร็วไหลหากไม่มีคำสั่งของอัครมหาบดีผู้นี้พวกเจ้าทุกคนไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปข้าจะบอกให้แม้ว่าพระองค์หญิงจะเป็นพระองค์หญิงแต่พระนางก็ไม่สามารถเข้ามายุ่งเกี่ยวกับกิจการของราชสำนักได้หากพวกเจ้าทำตามคำสั่งของพระนางพวกเจ้ากำลังฝ่าฝืนคำสั่งทางทหารและพวกเจ้าจะต้องรับผลที่ตามมาด้วยตนเองเจ้ากังท่านตั้งใจที่จะก่อกบฏจริงๆหรือข้าผู้เท่าจะกล่าวอีกครั้งข้าผู้เท่ากำลังกำจัดกบฏหากพระองค์หญิงประสงค์จะลงโทษโปรดรายงานต่อองค์ประมุขหลังจากนี้ข้าผู้เท่าจะรับผิดชอบเองท่านความพยายามอย่างเต็มที่ขององค์หญิงที่จะปกป้องข้าอี้เฉินจะจารึกไว้ในใจให้ข้าจัดการเรื่องนี้เองฉากที่อันตรายยิ่งกว่านี้เป็นร้อยเท่าข้าเคยประสบมาแล้วไอ้เท่าคนนี้คนเดียวก็ยังทำอะไรข้าไม่ได้ไม่นะถ้าใบหน้าของท่านบาดเจ็บล่ะท่านก็จะดูไม่หล่ออีกต่อไปเจ้ากังเจ้าฟังองค์หญิงผู้นี้ให้ดีเสด็จพ่อของข้าได้มีพระราชโองการแล้วให้พระราชทานสมรสแก่เย่เฉินและข้านับจากวันนี้เป็นต้นไปเย่เฉินคือราชบุตรเคยคนปัจจุบันกล้าแต่ต้องเขาแม้แต่นิ้วเดียวองค์หญิงพระจักรพรรดิทรงพระราชทานสมรสให้เราตั้งแต่เมื่อใดลองเดาสิเรื่องใหญ่เช่นการที่องค์ประมุขพระราชทานสมรสเหตุใดข้าผู้เท่าที่ไม่ทราบเหล่านี้เป็นไปได้หรือไม่ว่าพระองค์กำลังพยายามช่วยเจ้าเด็กนี้และแอบอ้างพระราชโองการเท็จเจ้ากังเจ้ากล้าดียังไงการพระราชทานสมรสของเสด็จพ่อของข้าต้องขออนุญาตเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่หรือเจ้ากำลังจะบอกว่าถ้าเจ้าไม่เห็นด้วยการพระราชทานสมรสนี้ของเสด็จพ่อก็จะถือว่าไม่เป็นโมฆะข้าผู้เท่าไม่กล้าถ้าเจ้าไม่กล้าก็พาคนของเจ้าออกไปให้พ้นในเมื่ออีฉันเป็นบุตรเขยผู้มีเกียรติของพระองค์เช่นนั้นข้าผู้เท่าจะยอมตายหนึ่งดาวและกล่าวว่าข้าสามารถละเว้นจากการสังหารดิฉันและพวกพ้องของเขาได้แต่เขาจะต้องมอบหอกสังหารมังกรและจากนั้นปล่อยตัวแทนผู้อาวุโสวันมาตัวเองและติดตามข้าไปเข้าเฝ้าองค์ประมุขแห่งชาติส่วนองค์ประมุขแห่งชาติจะจัดการกับเขาอย่างไรนั่นก็ขึ้นอยู่กับพระประสงค์ขององค์ประมุขเจ้ากังในที่สุดท่าแท้ของท่านก็ถูกเปิดเผยท่านต้องการยึดหอกสังหารมังกรของข้าหรือท่านไม่มีคุณสมบัติพอท่านต้องการช่วยหวังเทียนหลงหรือนั่นยิ่งเป็นเพียงความฝันกลางวันช
ชีวิตของเขาข้าอีเฉินได้ประกาศเอาไว้แล้ว เจ้าในฐานะจักรพรรดิแต่กลับใช้อำนาจในทางที่ผิดทำลายตระกูลโจวและตระกูลวูและอาศัยอำนาจของเจ้าสังหารสีปรมาจารย์สำนักหากเจ้าทำลายตระกูลวังของข้าอีกครั้งแม้ว่าเจ้าจะมีไปลานอยู่ข้างกายคอยช่วยเจ้าทำให้โลกธุรกิจภายในประเทศมั่นคงแต่เรื่องเหล่านี้เมื่อมันแท้ออกไปย่อมก่อให้เกิดความวุ่นวายไปทั่วแผ่นดินอย่างแน่นอนถึงตอนนั้นเจ้าจะเป็นอาชญากรของทาสีทั้งหมดอีเฉินเจ้าได้ยินหรือไม่เจ้าคิดว่าเจ้ากำลังแก้แค้นส่วนตัวหรือเจ้าคิดว่าเจ้ากำลังกำจัดภัยร้ายให้แก่ประเทศชาติหรือข้าจะบอกให้เจ้าต้องเข้าใจเจ้าคือจักรพรรดิแห่งตาซีของข้าการกระทำทุกอย่างของเจ้าไม่ได้เป็นตัวแทนของตัวเจ้าเองแต่เป็นตัวแทนของหน้าตาของราชสำนักทั้งหมดเจ้าใช้อำนาจในทางที่ผิดสังหารผู้บริสุทธิ์และทำลายหลักฐานของชาติเราเจ้าจะรับผิดชอบต่ออาชญากรรมเหล่านี้ได้หรือไม่ถูกต้องแล้วเย่เฉินตราบใดที่ท่านปล่อยข้าไปตามอัครมหาบดีเข้าวังไปรับผิดความบาดหมางระหว่างเราก็จะถูกลบล้างไปยิ่งไปกว่านั้นข้าจะช่วยเจ้าระงับคำวิจารณ์จากสาธารณชนการและเป็นนี้เป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่เกี่ยวข้องอย่าท่าที่จะตระหนักถึงสถานการณ์นี้ ท่านคิดว่าเพียงเพราะเจ้ากังอยู่ที่นี่ข้าจะฆ่าท่านไม่ได้หรือช่างเพ้อเจ้อท่านกล่าวว่าข้าใช้อำนาจในทางที่ผิดและก่อให้เกิดความวุ่นวายไปทั่วแผ่นดินหรือเช่นนั้นข้าก็จะสละอำนาจนี้เสียและสังหารให้สารเลวผู้นี้ในฐานะสามัญชนเพื่อล้างแค้นให้กับการตายของบิดาข้ามีผลทันทีข้าอี้เฉินขอลาออกจากตำแหน่งจักรพรรดิเทพกลับคืนสู่ฐานะสามัญชนเจ้าข้าจิวหลงขอลาออกจากตำแหน่งราชาสงครามข้าจิวหลงขอลาออกจากตำแหน่งราชันสงครามข้าจิวหลงขอลาออกจากตำแหน่งราชันสงครามข้าจิวหลงขอลาออกจากตำแหน่งราชาสงครามท่านอัครมหาบดีเจ้าด้วยวิธีนี้การแก้แค้นส่วนตัวของข้าก็จะสามารถทำให้คำวิพากษ์วิจารณ์ของโลกเงียบลงได้เจ้าสัตว์เท่าข้าบอกเจ้าแล้วไม่ว่าใครจะมาในวันนี้พวกเขาก็ไม่อาจช่วยเจ้าได้เตรียมตัวตายได้เลยท่านอัครมหาบดีช่วยข้าด้วยท่านอัครมหาบดีช่วยข้าด้วยเจ้าเย่เฉินเจ้าเช่าบาทจริงๆท่านอัครมหาบดีกล่าวเกินไปแล้วฉีหลงอิงหลงผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านอยู่ที่นี่สมาชิกตระกูลหวังทุกคนที่เข้าร่วมในการพยายามสังหารบิดาข้าในครั้งนี้สังหารพวกเขาผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านน้อมรับคำสั่งผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านน้อมรับคำสั่งนำศพของไอ้สัตว์เท่าผู้นี้ไปให้ข้าเพื่อไว้อะไรดวงวิญญาณของบิดาผู้ล่วงลับของข้าผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านน้อมรับคำสั่งในเมื่อเจ้าเป็นสามัญชนแล้วไม่เคารพกฎหมายของชาติและเห็นชีวิตมนุษย์เป็นมนทักปลาเจ้าก็ยังมีความตายไม่พ้นแต่มันยังไม่ถึงตาเจ้าที่จะมาตัดสินข้าถ้าเจ้าไม่เชื่อก็ลองดูสิเจ้าท่านอัครมหาบดีเจ้าท่านกำลังแก่จนเลอะเลือนแล้วหรือพี่เย่เฉินเขาก็เป็นราชบุตรเขยของข้านะพี่เย่เฉินไปกันเถอะเย่เฉินพอมาประโยชน์ในวันนี้ข้าผู้เฒ่าผู้นี้ได้จดจำไว้แล้วหากข้าไม่ฆ่าเจ้าข้าก็สาบานว่าข้าไม่ใช่ลูกผู้ชายองค์หญิงเย่เฉินถ้าท่านเรียกข้าว่าองค์หญิงอีกครั้งข้าจะโกรธจริงๆแล้วนะเอาล่ะเทียนแบบนี้สิถึงจะถูกเทียนวันนี้เจ้าไม่ลังเลที่จะใช้ชื่อเสียงของหญิงสาวเป็นราคาเพื่อปกป้องข้าความรักอันลึกซึ้งนี้ข้าคงต้องตอบแทนในวันหน้าจะรอถึงวันอื่นทำไมท่านกอดข้าได้เดี๋ยวนี้เลยนะเทียนข้ารู้ความรู้สึกของเจ้าแต่เจ้าเป็นองค์หญิงและข้าเป็นเพียงสามัญชนที่ไม่มีญาติพี่น้องให้เห็นและมีศัตรูมากมายเกินไปข้าไม่คู่ควรกับเจ้าใครบอกว่าท่านไม่คู่ควรกับข้าไม่ว่าท่านจะยากจนหรือร่ำรวยท่านคือคนที่ฟ้าลิขิตให้เป็นของข้าเสียเทียนข้าเสียเทียนจะติดตามท่านไปตลอดชีวิตนี้อย่าคิดที่จะหนีไปไหนเลยนะผมได้อย่าคิดมากเลยท่านจะไม่นำร่างของท่านอาเย่กลับไปฝังที่เจียงเป่ยหรือข้าจะไปกับท่านด้วยดวงวิญญาณของท่านบนสวรรค์ถ้าท่านได้เห็นลูกสะใภ้ของท่านจะต้องมีความสุขมากแน่ดูเหมือนจะสมเหตุสมผลอยู่บ้างปรับทุนฟ้าเกิดเรื่องใหญ่แล้วนี่มันกิริยาอะไรกันวิ่งวนอย่างตื่นตระหนกเช่นนี้ผู้ช้าท่านเทพจักรพรรดิเกิดความขัดแย้งกับท่านอัครมหาบดีฝ่าบาทท่านอัครมหาบดีได้ระดมกองกำลังของครากมาล้อมท่านเทพจักรพรรดิท่านเทพจักรพรรดิไม่มีทางเลือกจึงลาออกจากตำแหน่งและกลับเป็นสามัญชนอะไรนะท่านเทพจักรพรรดิลาออกหรือไม่เพียงแค่นั้นแม้แต่มีอะไรอีก
รีบพูดมาแม้แต่ซีราชาสงครามก็ลาออกจากตำแหน่งและกลับบ้านไปเท่านี้ด้วยไอ้สัตว์เลวเจ้าคำพูนี้ต้องการทำอะไรกันแน่เขาแปลบังคับให้คุณนาระดับสูงทั้งฝ่ายพลเรือนและทหารลาออกพร้อมกันเขาจำเป็นอัครมหาบดีที่ยอดเยี่ยมจริงๆไปพายงอนี้มาหาข้าเดี๋ยวนี้แล้วเจ้าเรียกตัวเองว่าเป็นอัครมหาบดีที่ดีงั้นหรือเจ้าแปลบังคับให้ผู้บัญชาการทหารระดับสูงลาออกพร้อมกันหากตอนนี้ประเทศศัตรูเปิดฉากรุกรานครั้งใหญ่เจ้าจะใช้แขนขาที่แก่ชราของเจ้าไปสังหารศัตรูมันหรือฟาบาทเย่เจนผู้นั้นยิงยโสเพราะความสำเร็จของตนลอกลงฟาบาทและท้าทายผู้บังคับบัญชาแอบไปดมซีราชาสงครามให้เข้าเมืองหลวงทำลายตระกูลธุรกิจใหญ่สองตระกูลคือโจและอูและประหารชีวิตคนในตระกูลมาทั้งหมดยิ่งไปกว่านั้นในเวลากลางวันแสกๆเขายังประหารซีเจ้าสำนักอาชญากรรมที่ชั่วร้ายและโหดเหี้ยมเช่นนี้หากไม่ลงโทษย่อมนำไปสู่ความวุ่นวายของชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ตามที่เจ้าพูดมาการกระทำของเจ้าที่ล้อมและสังหารคุณนาระดับสูงและแอบไปดมเช่นนี้ไว้แท้จริงแล้วเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่งั้นหรือข้าผู้อาวุโสผู้นี้อุทิศชีวิตเพื่อชาติรับใช้จนกว่าชีวิตจะหาไม่ไอ้สัตว์เลวเจ้ากล้ามาโต้เถียงกับข้าที่นี่ได้อย่างไรแม้ว่าการกระทำของท่านเสนาบดีเย่จะไม่เหมาะสมแต่สีสำนักใหญ่พึ่งพาอำนาจของตนเพื่อควบคุมข้าราชการท้องถิ่นและก่อการฆาตกรรมยาหุบาข้าได้หารือกับท่านเสนาบดีเย่มานานแล้วเพื่อหาโอกาสจัดการกับพวกเขาส่วนหัวหน้าสามตระกูลใหญ่เบื้องหลังนั้นสิ่งผิดกฎหมายและไม่เป็นระเบียบที่พวกเขาทำเจ้าคิดว่าข้าไม่รู้เรื่องพวกนั้นหรือท่านเสนาบดีเย่มีความผิดแต่เขาก็มีความชอบที่ยิ่งใหญ่กว่าไปรีบเชิญพวกเขาทั้งหมดกลับมาทันทีหากเจ้าไม่สามารถพาพวกเขากลับมาได้เจ้าก็ไม่ต้องกลับมาเช่นกันฟาบาข้าผู้อาวุโสผู้นี้อะไรนะตอนนี้แม้แต่พระราชองค์การของข้าเจ้าก็ปฏิเสธที่จะทำตามงั้นหรือข้าผู้อาวุโสผู้นี้ไม่กล้าข้าผู้อาวุโสผู้นี้จะไปเชิญท่านเทพจักรพรรดิและศรีราชาสงครามกลับเข้าสู่ราชสำนักเดี๋ยวนี้ตอนนี้เรื่องต่างๆชักจะอุบาทขึ้นเรื่อยๆแล้วรีบแจ้งผู้บัญชาการถึงอีไว้ทันทีให้มาที่ชนของข้ามีเรื่องสำคัญที่ต้องหารือขอรับท่านเจ้าคุณไอ้หนูอีเช่นนั้นองค์จักรพรรดิทรงต้องการให้ท่านกลับเข้าวังหลวงหรือฟันไปเถอะข้าจะส่งเจ้าไปสวรรค์เดี๋ยวนี้แหละเมืองอิงผู้บัญชาการใหญ่แห่งองครักษ์เสื้อแพรท่านมาเสนาบดีเป็นไปได้หรือไม่ว่าท่านตั้งใจจะลงมือต่อต้านจักรพรรดิเทพอีจริงๆหรือท่านได้พิจารณาแล้วหรือยังว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากเขาสังหารท่านแทนทั้งท่านและข้าควรจะเข้าใจอย่างชัดเจนในใจว่าในโลกนี้ไม่มีใครเทียบเขาได้มีอยู่แห่งหนึ่งที่เขาสามารถถูกสังหารได้สถานที่เช่นนั้นจะมีอยู่ได้อย่างไรท่านกำลังหมายถึงออเซียนที่ซึ่งมีการประดิษฐานองค์จักรพรรดิและคุณนางผู้มีคุณูปการในอดีตใช่หรือไม่ถูกต้องภายในฮอเซียนไม่เพียงแต่ทุกคนจะถูกห้ามนำอาวุธเข้าไปเท่านั้นแต่การรักษาความปลอดภัยยังเข้มงวดอย่างยิ่งด้วยผู้ใดที่กล้าก่อความรุนแรงภายในจะต้องตายโลอีเฉินเข้าไปในฮอเซียนแล้วจึงออกคำสั่งประหารเขาแม้ว่าเขาจะมีพลังอันยิ่งใหญ่เขาก็ไม่สามารถหลบหนีไปได้แต่ถ้าหากว่าไม่มีคำว่าถ้าหากตราบใดที่เขาเข้าไปในฮอเซียนข้าจะรายงานต่อองค์จักรพรรดิถึงตอนนั้นท่านมาเสนาบดีเจ้าเป็นแผนการที่ยอดเยี่ยมจริงๆเดี๋ยวเราก็ตามท่านควรจะตระหนักว่าวิธีที่จะล่อเขาเข้าไปในฮอเซียนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนั่นคือเหตุผลที่ข้าเรียกท่านมาที่นี่ท่านจะต้องจับกุมหมอเององครักษ์ส่วนตัวของเขาเสียก่อนแล้วจึงล่อเขาให้ได้กับดักเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการก่ออาชญากรรมแรงเช่นนี้ท่านมาเสนาบดีท่านมั่นใจได้อย่างไรว่าข้าจะยอมลงไปในน้ำที่ขุ่นมัวนี้แม้ทัพเมืองท่านไม่อยากทารุกะเป็นจักรพรรดิเทพใช่ไหมท่านคงไม่อยากทารุกะที่จะได้ทวนสังหารมังกรใช่หรือไม่หากอีเฉินตายในกองทัพจะมีใครอีกที่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของท่านได้ตำแหน่งจักรพรรดิเทพและทวนสังหารมังกรจะไม่ตกเป็นของท่านทั้งหมดหรือในเวลานั้นเมื่อเราทั้งสองร่วมมือกันประเทศนี้จะไม่ถูกปกครองโดยเราทั้งหมดหรือตกลง พี่เย่เฉินพวกท่านกำลังจะไปพัฒนาที่ต่างประเทศจริงๆหรือแค้นของตระกูลได้รับการชำระแล้วและบรรพบุรุษของเราก็สงบสุขไม่มีสิ่งใดในต้าเซียที่คู่ควรให้ข้าผูกพันอีกแล้วยิ่งไปกว่านั้นการที่ข้าได้สังหารผู้คนมากมายขนาดนี้หากข้ายังคงอยู่ในต้าเซียก็จะเป็นการยากที่ฝ่าบาทจะชี้แจงต่อผู้คนทั่วโลกได้ถ้าท่านจากไปแล้วข้าจะเป็นอย่างไรข้าเป็นอะไรกับท่านกันแน่เดี๋ยวก่อนองค์หญิงสามารถไปกับพวกเราได้พี่ใหญ่กับพวกเราได้ปรึกษากันเรียบร้อยแล้วพวกเราจะซื้อของในต่างแดนและก็ตั้งโฮเทลลงประการใดพวกเราสามารถปกป้องตนเองได้ประการที่สองพวกเราสามารถทำหน้าที่แทนต้าเซียเพื่อสกัดกั้นการรุกรานจากภายนอกเมื่อถึงเวลาพี่ใหญ่จะเป็นเจ้าหอ
และองค์หญิงจะเป็นภรรยาของเจ้าหอพี่ใหญ่ข้าคิดก็วิเศษแล้วใช่ไหมล่ะ พระยาค่ะองค์หญิง อิงหลงและจิวหลง ได้ล่วงหน้าไปซื้อเกาะแล้ว หมออิงก็ถูกจัดให้ไปซื้อเรือเช่นกัน เมื่อหงอิงจัดการเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็สามารถนำสัมภาระและออกเรือข้ามมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ได้ ถูกแล้วข้าไปกับพวกท่านได้นะ ท่านบอกข้าสิว่ามันไม่จริงใช่ไหมพี่เย่เฉิน เจ้า ท่านจ้องมองพวกเขาทำไมข้ากำลังถามท่านอยู่นะ นายท่านมีบางอย่างที่ปกติท่านแม่ทัพหมออิงท่านแม่ทัพหมออิงถูกจับตัวไปแล้ว อะไรนะ ใครเป็นคนทำ ผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ทราบเดี๋ยวได้เขาจำคนของเรากำลังติดตามพวกเขาอยู่ตอนนี้พี่ใหญ่ข้าจะไปเอง ข้าจะไปเอง หากแม้แต่หงออิงยังถูกจับตัวไปได้ ผู้กระทำผิดย่อมไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นหงออิงติดตามข้ามาหลายปี นางก็เหมือนคนในครอบครัวหากไม่ใช่ครอบครัวที่แท้จริง ดังนั้นข้าต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง พวกเจ้าสองคน ไปทำสิ่งที่หงออิงเริ่มต้นไว้ให้สำเร็จ อันดับแรกจัดการให้พี่น้องถอยทัพนำทางไป ครับนายท่าน พี่เย่เฉิน แย่แล้วต้องเป็นไอ้เท่าเจ้ากังนั่นแน่ วางแผนใส่ร้ายพี่เย่เฉิน อะไรนะไอ้เท่าสาเลวเจ้าข้างนั้นข้าคิดว่าเขากำลังหาที่ตาย พี่ใหญ่ได้กลับสู่สถานะสามัญชนแล้ว หากปราศจากการพึ่งพาอำนาจและอิทธิพล หากท่านไปที่นั่นเพียงลำพังเพื่อสังหารข้าเกรงว่าผลลัพธ์จะเลวร้าย ไปกันเถอะ พวกเราต้องรีบตามพี่ใหญ่ไป ไม่ พวกท่านทุกคนลาออกจากตำแหน่งแล้ว ต่อให้มีคนไปมากกว่านี้ก็ไม่ช่วยอะไร ท่านตามข้ามา เราจะใช้กลยุทธ์กับเขา ถอนฟืนใต้กระถาง หงออิง หงออิง หอเซียน หอเซียนเป็นที่ประดิษฐานปราชญ์และบรรพบุรุษผู้สืบทอดของต้าเซียน พร้อมด้วยภาพเหมือนของขุนนางผู้มีคุณูปการ 24 คน ห้ามผู้ใดนำทหารเข้ามาข้างใน หากผู้ใดฝ่าฝืน จะถูกประหารโดยไม่มีการอภัยโทษ ฉันไม่เกรงกลัวอะไรเลยจริงๆปลาทูทวนบุกเข้าไปในหอเซียนซึ่งเป็นเขตคุมห้ามของตาซีของข้ารบกวนการหลับไหลของบรรพบุรุษของข้าและกระทำการอวดดีต่อหน้าปราชญ์ผู้ทรงเกียรติ เจ้ากัง เป็นเจ้าเอง ข้าเองใช้ชราผู้นี้ ปล่อยหงออิง ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า อีฉันได้เด็กเหลือคอเจ้ากำลังเผชิญหน้ากับความตายแต่ยังไม่รู้ตัวและยังกล้าที่จะยิงโซ่ถึงทินนี้ข้าไม่รู้จริงๆว่าใครให้ความกล้าหาญแก่เจ้า ถึงแม้ข้าจะไม่มีตำแหน่งราชการใดๆ การที่ข้าจะสังหารให้แก่เช่นเจ้าก็เป็นเรื่องง่ายดาย เจ้ากัง เมื่อพิจารณาว่าเจ้าเคย สร้างคุณงามความดีให้กับต้าเซียน ปล่อยหงออิง ข้าสามารถยุติการสอบสวนต่อไปได้ มิฉะนั้นไม่ใช่แค่เจ้าเท่านั้น ข้าจะทำให้ตระกูลเจ้าทั้งหมดของเจ้าต้องประสบกับความตายอันน่าสยดสยอง บังอาจเจ้าพาทวนบุกเข้าไปในหอเซียนแม้ว่าเจ้าจะเป็นราชบุตรเคยคนปัจจุบันเจ้าก็หนีความตายไม่พ้นเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาข่มขู่ชายชราผู้นี้ภายในหอเซียนข้าไม่ต้องการเห็นเลือดจงรีบมอบทวนสังหารมังกรมาและฆ่าตัวตายเพื่อขออภัยในความผิดของเจ้าถ้าจะปล่อยงออิงไปตามธรรมชาติให้เธอกลับไปได้อย่างปลอดภัยมิฉะนั้นข้าจะต้องสังหารไว้ร้ายผู้นี้ต่อหน้าบรรพบุรุษ เจ้าไอ้แก่สารเลวคิดว่าเจ้าจะฆ่าข้าได้หรือ ประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินไปแล้ว ถ้าหากท่านเพิ่มข้าผู้เป็นแม่ทัพเข้าไปในสมการด้วยล่ะ ผู้บัญชาการสูงสุดองครักษ์เสื้อแพรเมืองอิง ปุ๊บปะแค่คนฉันทำปลาดีที่ผู้บัญชาการต้องเลยหรือผู้ข่าวลง เมืองอิง ในฐานะผู้บัญชาการสูงสุดองครักษ์เสื้อแพรเจ้าเป็นองครักษ์ส่วนพระองค์ของฝ่าบาท เจ้ากล้าสมคบคิดกับไอ้สารเลวเท่าเจ้ากังนี้ได้อย่างไร วางแผนร่วมกัน และวางแผนร้ายต่อขุนนางผู้ภักดี เจ้าควรถูกลงโทษด้วยอาชญากรรมใด ถ้าควรถูกลงโทษในความผิดใดแค่คนฉันทำกล้ามาพูดเรื่องความผิดและกฎหมายกับผู้บัญชาการหรือใครให้ความกล้าเจ้ามาเจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่าผู้บัญชาการไม่ได้ทำตามพระราชโองการของฝ่าบาทเพื่อสังหารเจ้า ฝ่าบาทหรือ หากฝ่าบาทต้องการสังหารข้าเพียงแค่ราชองค์การเดียวก็เพียงพอแล้ว พระองค์จะลดตัวลงมาทำเช่นเดียวกับพวกเจ้าได้อย่างไร ข้าจะถามพวกเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายหงออิง ปล่อยนาง หรือไม่ปล่อยนาง
ข้าจะปล่อยหนังโกโต The ไว้เจ้า film ไทย was เท่านั้น translated and narrated by M Media. ดี ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ข้าจะสังหารจนกว่าพวกเจ้าจะปล่อยนาง ดี ทวนทับมังกรสองกับชื่อเสียงของมันจริง ปล่อยงออิง มิฉะนั้นใต้ทวนสังหารมังกรนี้ จะไม่มีสิ่งมีชีวิตใดรอด ๆอีฉันเจ้าเด็กลือคอเจ้าคิดว่าเจ้าชนะแล้วหรือยังเร็วเกินไปผู้บัญชาการเมืองถึงเวลาออกคำสั่งแล้วจินนี่ว่าอยู่ที่ไหนอีฉันกบฏนำทัพบุกรุกเข้าไปในธงประชาชนรบกวนการบรรทงของบรรพบุรุษและตั้งใจจะสังหารคุณนาวในราชสำนักข้าในฐานะผู้บัญชาการจินนี่เว่ยขอสั่งพวกเจ้าทุกคนว่าสังหารคนทรยศปกป้องบรรพบุรุษของเราเพื่อรักษาไว้ซึ่งกฎหมายของราชวงศ์ไม่ดีแล้วเขาสามารถหลบได้แม้กระทั่งลูกกระสุนได้อย่างไรเขายังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า บัดนี้ ถึงตาเจ้าแล้ว หยุดถ้าเจ้าไม่อยากให้งอเองตายขอหยุดเที่ยวนี้เพื่อเท่าผู้นี้พาตัวหลังมาที่นี่ให้ข้าง ออิง นายท่าน ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านไร้ความสามารถ ข้าทำให้ท่านเดือดร้อนแล้ว นี่มันเกินกว่าแค่การเข้าปัญหาแล้วมองดูให้ดีที่นี่คือที่ไหน ขอขนานักปราชญ์เจ้ากัง เมืองอิง พวกเจ้าช่างหน้ารังเกียจไร้ยางอาย น่ารังเกียจและไร้ยางอายผู้ชนะคือราชาผู้แพ้คือโจรใครกล้าพูดจาพล่อย นายท่านรีบหนีไป รีบออกจากตาเซียไปให้เร็วที่สุด อย่าได้เป็นห่วงข้า ข้าหมออิง ไม่คู่ควรให้ท่านเสียใจกับการตายของข้า ๆเจ้ามาถึงที่นี่แล้วเจ้าต้องการให้เขาไปที่ไหนหากเขาจักไป เมืองอิง ปล่อยนาง มิฉะนั้นข้าจะกำจัดญาติก้าวชั่วโคตรของเจ้า จะกำจัดการชั่วโคตรของข้าหรือเจ้าคู่ควรเล่าหรือคุกเข่าลง เจ้าเป็นใคร เจ้าคู่ควรที่จะให้ข้าคุกเขาให้หรือ เจ้ากัง ข้าจะกำจัดญาติก้าวชั่วโคตรของเจ้าอย่างแน่นอน ข้าหมออิง คุกเขาให้เพียงองค์ประมุขและนายท่านเบื้องบน และบิดามารดาเบื้องล่างเท่านั้น พวกเจ้ากลุ่มสุนัข ไม่คู่ควร ข้าจะยอมให้เจ้ากำจัดการชั่วโคตรของข้าอย่างนั้นหรือ เจ้ากัง อีเฉินข้าแนะนำให้เจ้าวางทวนพระมังกรลงและทำลายวรยุทธ์ของเจ้าเองมิฉะนั้นข้าจะทำให้เจ้าได้เห็นด้วยตาตัวเองข้าจะทำให้นางอับอายจนตาย หยุด ข้าจะมอบทวนสังหารมังกรให้เจ้า ไม่ อย่า ในที่สุดทวนพระมังกรก็อยู่ในมือข้าแล้ว เจ้ากัง ข้ามอบทวนสังหารมังกรให้เจ้าแล้ว ปล่อยนาง ยังไม่พอทำลายวรยุทธ์ของเจ้าเอง ทำไมข้าต้องเชื่อเจ้าด้วย เราทั้งสองรู้ดีแก่ใจสิ่งที่เราต้องการคือเจ้าและทวนพระมังกรเท่านั้นที่นี้ในธงประชาชนพวกเราก็กำลังเสี่ยงเช่นกันความผิดร้ายแรงเช่นนี้ไม่มีใครอยากเพิ่มความผิดให้ตัวเองตราบใดที่เป้าหมายของเราสำเร็จพวกเราจะไม่เพิ่มความผิดให้ตัวเองอย่างแน่นอน หมออิง หลังจากเจ้ากลับไปแล้ว ให้ติดตามฉีหลงและคนอื่นๆ ออกจากต้าเซี่ยไป อย่ากลับมาอีกเลย ไม่ อย่า นายท่าน The film was translated ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านไม่คู่ and ควรให้ท่าน narrated ทำเช่น by นี้ M Media. ไม่ อีเฉิน ข้าบอกให้เจ้าอยู่ดอ นายท่าน ข้าหมออิง เดิมที่เป็นเด็กกำพร้าที่ไม่มีใครต้องการ นับตั้งแต่ได้พบท่านนายท่าน ข้าก็ได้ครอบครัวในที่สุด และแม้กระทั่งความกล้าที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป บัณฑิตยอมตายเพื่อผู้ที่เข้าใจตน สตรีแต่งกายเพื่อผู้ที่ชื่นชม ข้าหมออิง เป็นบัณฑิต และเป็นสตรี
การได้พบท่านหลอดในชาตินี้ คือพรนิรันดร์ของหมออิง ท่านหลอด หมออิง ขอลาท่าน หมออิง ท่านหลอดอย่าได้เศร้าโศกมิฉะนั้นหมออิง บนสวรรค์ จะไม่ มีความสุข หมออิง ทวนจงมา ทวนปราบมังกรของข้าทวนปราบมังกรของข้าอยู่ที่ไหนข้าควรทำอย่างไรดีข้าควรทำอย่างไรดี เจ้ากัง เมืองอิง ข้าจะฉีกพวกเจ้าทั้งสองเป็นหมื่นชิ้น ทำไมฝ่าบาทยังไม่เสด็จมาอีกรอ ผู้บัญชาการเมืองยับยั้งเขาไว้ เจ้ากัง อีเฉินเจ้าพลาดได้ยังไงทิ้งกับปลานำทัพเข้ามาสังหารภายในทวารชน รายงานฝ่าบาท ผู้บัญชาการสูงสุดเมืองและเจ้า ฝ่าบาทในที่สุดพระองค์ก็เสด็จมาถึงหากพระองค์เสด็จมาช้ากว่านี้แม้เพียงชั่วขณะพระองค์คงจะไม่ได้เห็นพวกเราอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นกันแน่อธิบายให้เราฟังอย่างชัดเจนกระหม่อมได้รับพระบัญชาให้ไปกล่าวคำขอโทษอย่างนอบน้อมและเช่นเขาปรับเขาวังเพื่อกลับมารับตำแหน่งแต่เขาปล่าวว่าตาซีของเราไม่คู่ควรกับการรับสายของเขาโดยสิ้นเชิงยิ่งไปกว่านั้นเขายังไล่ตามและโจมตีกระหม่อมเพื่อสัมซ้อนฝ่าบาทกระหม่อมหนีเอาชีวิตรอดมาได้อย่างบุดบิดเขาไล่ตามกระหม่อมมาตลอดทางกระหม่อมไม่มีทางเลือกจึงหนีเข้าไปในทวารชนกระหม่อมคิดว่าเขาคงไม่กล้าใช้กำลังในทวารชนใครจะรู้ว่าเขาเสียสติอย่างสิ้นเชิงไม่เพียงแต่เขาใช้กำลังเท่านั้นแต่เขายังสังหารแม่ทัพใหญ่มลที่มาช่วยเหลือกระหม่อมด้วยและเขายังสังหารองค์ครักหลวงไปมากมายอีเฉินเป็นการสูญเปล่าที่เรามอบความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ให้แก่เจ้าอดทนต่อความผิดของเจ้าในการกวาดล้างสันตระกูลใหญ่และสังหาร4เจ้าสำนักยอมให้อัครมหาบดีเจ้าไปเชิญเจ้ากลับเข้าวังด้วยตนเองและเจ้าล่ะนี่คือวิธีที่เจ้าตอบแทนเราอย่างนั้นหรือ ฝ่าบาท ทุกสิ่งที่ไอ้ตัวไร้เท่านี้พูดล้วนเป็นการใส่ร้าย เป็นพวกเขาสองคนนี้ที่ลักพาตัวหมออิงและล่อลวงสามัญชนผู้นี้ให้ติดกับดักของพวกเขาสามัญชนผู้นี้เป็นห่วงเพียงความปลอดภัยของหมออิงเท่านั้นจึงทำให้ข้าบุกรุกเข้าไปในหอเซียนโดยไม่ได้ตั้งใจ อีเฉินเจ้ากำลังพูดเลยไว้หากสิ่งที่เจ้าพูดเป็นความจริงแล้วข้าจะเชิญฝ่าบาทมาช่วยข้าทำไมข้าเชิญพระองค์มาเพื่อเปิดโอกาสให้เจ้าใส่ร้ายข้าอย่างนั้นหรือ พวกเจ้าเป็นคนเชิญฝ่าบาทมา อะไรนะในที่สุดเจ้าก็ยอมรับแล้วใช่ไหม นี่คือแผนการต่อเนื่องที่เขาวางไว้ หากกระหม่อมตายไปก่อนที่ฝ่าบาทจะมาถึง ก็จะไม่มีพยานมาคัดค้านการตายนั้น แต่หากท่านมาถึงช้าและข้ายังไม่ตาย นั่นก็จะเป็นเพียงข้ออ้างปัจจุบันของเขา กระหม่อมเป็นเพียงขุนพลทหาร เมื่อพูดถึงแผนการกลอุบายและเจตนาร้ายสามัญชน10 คนก็เทียบไม่ได้กับไอ้เท่าเจ้าเล่ห์และไร้กาจผู้นี้กระหม่อมขอวิงวอนฝ่าบาทให้ทรงสืบสวนให้ชัดเจน เย่เฉินเจ้ากำลังเผชิญหน้ากับความตายแต่ก็ยังพยายามลากข้าลงไปด้วยตามที่เจ้ากล่าวอ้างหากข้าและพาตัวหมออิงไปข่มขู่เจ้าจริงแล้วข้าจะฆ่าหมออิงทำไมหากข้าปล่อยให้นางมีชีวิตอยู่นั้นจะไม่ทำให้เจ้าหวาดระแวงมากขึ้นหรือ นั่นเป็นเพราะหมออิงไม่ต้องการให้ข้าต้องอับอายและนางจึงฆ่าตัวตายเรื่องนั้นมันเกี่ยวอะไรกับไอ้เท่าสารเลวอย่างเจ้า กราบทูลฝ่าบาทหมออิงเสียชีวิตขณะต่อสู้กับแม่ทัพเมืองหากพระองค์ท้าพระเนตรศพของหมออิงและบาดแผลชะกันที่คอของนางพระองค์ก็จะสงสัยว่านางถูกสังหารระหว่างการต่อสู้กับแม่ทัพเมืองข้าขอให้ฝ่าบาททรงสืบสวนให้ชัดเจนเย่เฉินเหตุใดเจ้าจึงไม่คุกเข่าต่อหน้าบรรพชนผู้ทรงคุณธรรมและขออภัยด้วยความตายของเจ้า ฝ่าบาท อะไรนะเจ้ากล้าขัดพระองค์ก่อนหรือเจ้ากำลังวางแผนปลอมพระชน ข้าผู้นี้ไม่กล้า หากเจ้าไม่กล้าก็จงขออภัยด้วยความตายของเจ้าเสีย ไอ้เท่าสารเลวสบายใจได้เลย แม้ข้าจะตายเจ้าก็จะไม่รอด ไอ้สารเลวเจ้ากล้าพูดจาเลวไหลเช่นนี้ในขณะที่กำลังเผชิญหน้ากับความตายหรือ ข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าอี้เฉินผู้นี้ที่เคยต้านทานกองทัพและม้าหลายพันนายจะไม่สามารถต้านทานลูกธนูที่ซ่อนเร้นของราชสำนักนี้ได้
เช่นนั้นก็แล้วไปฝ่าบาทโปรดระวังให้เท่าชั่วเจ้ากังผู้นี้กระหม่อมขอลาพี่เย่เฉินถ้าท่านตายไปแล้วข้าจะเป็นอย่างไร เมื่อฝ่าบาทมีพระบัญชาให้ข้ารับใช้ตายข้ารับใช้ก็ต้องปฏิบัติตาม นี่มันตันกะที่ไร้สาระอะไรกัน ท่านไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมท่านถึงต้องเป็นคนตาย เทียนเทียนพระองค์จำบังอาจนะ เสด็จพ่อ เขาต่างหากที่สมควรตาย มันคือเจ้ากังไอ้สุนัขรับใช้ทรยศที่สมคบคิดกับคนนอกและขายชาติ ความพักดีของคุณนางเท่าผู้นี้ต่อฝ่าบาทนั้นสวรรค์และโลกเป็นพยานคุณนางเท่าผู้นี้ไปล่วงเกินพระองค์ยิ่งที่ใดพระองค์จึงใส่ร้ายและดูหมิ่นคุณนางเท่าผู้นี้ถึงเพียงนี้ ไอ้เท่าสารเลว เจ้ากำลังเผชิญหน้ากับความตายที่ใกล้เข้ามาแล้ว แต่เจ้าก็ยังแซงทำเป็นน่าสงสารอยู่ที่นี่ ทหารองครักษ์ The film was translated and เอกสารฉบับนี้ narrated by M คือหลักฐานการสมคบคิดของเจ้ากับ3ตระกูลขุนนางใหญ่และ4เจ้าสำนัก เป็นหลักฐานว่าเจ้าแย่งอำนาจเพื่อประโยชน์ตน และเอกสารอีกฉบับนี้ คือหลักฐานการสมคบคิดของเจ้ากับเมืองอิงเพื่อใส่ร้ายหงออิง และล่อลวงพี่เย่เฉินให้เข้าไปในหอเกียรติ เอกสารฉบับสุดท้ายนี้ คือหลักฐานการสมคบคิดของเจ้ากับประเทศศัตรู การขายอาวุธทางทหารและความลับของรัฐ เสด็จพ่อหลักฐาน3ชิ้น ไม่เพียงแต่มีคำให้การของพยาน แต่ยังมีหลักฐานเป็นวิดีโอหรือไฟล์เสียงด้วย ว่าเจ้ากัง คือไอ้กบฏที่สมควรตาย ฝ่าบาทโทรทอประเนตให้ชัดเจนฝ่าบาทอย่าประนามโกยมหาโคหาได้ทุกต้องแล้วองค์หญิงเพื่อที่จะช่วยไอ้คนชั่วผู้นี้นางสมคบคิดกันใส่ร้ายคุณนางเท่าผู้นี้ฝ่าบาทพระองค์ต้องทอประเนตให้ชัดเจนไอ้สารเลวจงเบิกตาหมายของเจ้าดูให้ชัดสิ่งของเหล่านี้ชิ้นไหนที่ใส่ร้ายเจ้าเราเชื่อใจเจ้ามากเพียงใดมอบหมายกิจการสำคัญของแผ่นดินทั้งหมดให้เจ้าดูแลเราไม่เคยคาดคิดเลยว่านี่คือวิธีที่เจ้าจัดการกิจการต่างๆไม่มีสิ่งใดเป็นความจริงเลยนี่เป็นของปลอมทั้งหมดฝ่าบาทพวกเขาต่างหากที่เป็นคุณนางกบฏและคนทรยศเงียบหลักฐานทั้งหมดวางอยู่ตรงหน้าแต่เจ้ายังกล้าโต้เถียงอย่างมีเล่ห์เหลี่ยมหรือในใจของเจ้ายังยอมรับเราเป็นฝ่าบาทของเจ้าอยู่หรือไม่ฝ่าบาทคุณนางเท่าผู้นี้ในใจของเท่าผู้นี้ไม่เคยมีฝ่าบาทที่ไร้ประโยชน์เช่นพระองค์เลยเจ้ากังเจ้ากล้าดียังไงวันนี้เท่าผู้นี้จะทีวิสาสะฝ่าบาทที่ไร้ประโยชน์ข้าไม่เคยใส่ใจพระองค์เลยพระองค์แค่มีวาสนาดีที่ได้เกิดในราชวงศ์พระองค์มีประโยชน์อะไรด้านการทหารพระองค์ก็ต้องพึ่งพาเย่เฉินนำทัพคอยสกัดกั้นทัพม้าของชาติศัตรูให้พระองค์ด้านพลเรือนพระองค์ก็ต้องพึ่งพาข้าจัดการกิจการในราชสำนักให้ซึ่งเป็นเหตุให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองและประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขในตอนนี้คนเช่นพระองค์ที่ไม่เก่งทั้งด้านพลเรือนและการทหารที่ต้องพึ่งพาผู้อื่นในทุกสิ่งจะเรียกพระองค์ว่าเป็นฝ่าบาทได้อย่างไรสู้ให้ข้าเป็นเจ้าโชว์คนปัจจุบันเสียดีกว่าคงโตอรสวรรค์ไว้เพื่อบัญชาการเหล่าเจ้าผู้ครองแคว้นมาเลยชมที่ เสด็จพ่อ The film was translated and narrated by M Media. หมดทุกพระต่อสู้กับข้าได้อย่างไรเจ้าช่างประหลาดนักเจ้าเขาช่างมีอำนาจมากถึงเพียงนี้ได้อย่างไรกระหม่อมก็ไม่รู้เหมือนกัน ในที่สุดข้าก็รอคอยวันที่ข้าจะทำให้พวกเจ้าประหลาดใจได้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาข้าถูกกดดันมาตลอดเสด็จพ่อท่านปิดบังเรื่องนี้มานานมากเพียงเพื่อทำให้ทุกคนตกใจใช่ไหมนั่นเป็นสิ่งต้องห้ามหรืออารมณ์ขันที่ร้ายกาจของท่านองค์พระองค์การแต่งตั้งหมอเองเป็นแม่ทัพใหญ่สถาปนานามเป็นแทนยิงแห่งความพักดีและความชอบธรรมแต่พิธีศพอย่างสมเกียรติวีรสตรีของชาติฮอมเดพระองค์พอพระทัยกับเรื่องนี้แล้วหรือข้าผู้นี้ขอพระทัยฝ่าบาทพอแล้วเจ้าไปจัดการพิธีศพของหมอเองก่อนจัดการเสร็จแล้วค่อยกลับมาพวกเราพะยะค่ะฝ่าบาทพิธีศพของหมออิงจัดการเรียบร้อยแล้วหรือไม่ขอพระทัยที่ทรงเป็นห่วงฝ่าบาทจัดการเรียบร้อยหมดแล้วเราได้ยินเทียนบอกว่าเจ้าวางแผนที่จะไปต่างประเทศเพื่อก่อตั้งหอที่หลงข้าผู้นี้ได้สังหารผู้คนมามากมายการคงอยู่ในตาเซียกระหม่อมเกรงว่าจะเป็นการยากสำหรับฝ่าบาทที่จะอธิบายให้ผู้คนทั่วโลกเข้าใจยิ่งไปกว่านั้นหากข้าอยู่นอกราชสำนักข้าสามารถเป็นกำลังสนับสนุนเชิงกลยุทธ์ให้กับทุกคนได้และยังช่วยตาเซียป้องกันการโจมตีทั้งที่เปิดเผยและซ่อนเร้นได้อีกด้วยข้าไม่จำเป็นต้องป้องกันพวกเขาส่วนเรื่องคำอธิบาย
เราจะให้คำอธิบายแก่ผู้คนทั่วโลกเองตามธรรมชาติหากเป็นเช่นนี้เจ้าเต็มใจหรือไม่ที่จะกลับเข้าราชสำนักอีกครั้ง ข้ารับใช้ของพระองค์เบื่อหน่ายแล้ว ตกลงหากเจ้าถือว่าตนเองเป็นสามัญชนเราจะไม่ยอมให้เจ้าจับไปยันเด็ดขาดแต่ในเมื่อเจ้าถือว่าตนเองเป็นข้าราชบริพารนั่นแสดงว่าเจ้ายังคงมีเราอยู่ในใจ พอแล้วข้าจะยอมให้เจ้าจับไปอย่างไรก็ตามเจ้าต้องสัญญากับข้าหนึ่งเรื่อง ฟาบาทโปรดรัสเถิด จงดีต่อเทียนเทียน ฟาบาทโปรดวางพระทัยแม้ว่าข้าจะตายข้าจะไม่ยอมให้เทียนเทียนต้องได้รับอันตรายแม้แต่น้อย บังอาจเจ้าเรียกเขาว่าอะไร ฟาบาทเสด็จพ่อ ดีไหมนี่มาเล่นหมากรุกกับเสด็จพ่อของเจ้าสิ พี่เย่เฉิน3 ปีแล้วนะ และดิฉันก็ยังไม่มีลูกให้ท่านได้ทำไมท่านไม่แต่งภรรยาอีกคนเล่า เพื่อให้กำเนิดบุตรแก่ท่าน ท่านกำลังพูดเรื่องตลกอะไรอยู่ กฎหมายไม่อนุญาต กฎหมายข้อไหนที่ไม่อนุญาต หากอนุญาตแล้วท่านจะแต่งงานกับคนอื่นจริง ๆ หรือ นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เจ้าช่างเป็นคนที่ไม่ธรรมดาจริง ข้าแค่ล้อเล่น ๆ พี่อี้เฉินดูเร็วเข้า น่ารักจังเลย พี่อี้เฉิน สวรรค์คงเห็นว่าพวกเราไม่มีลูก จึงได้ส่งสิ่งนี้มาให้พวกเราเป็นพิเศษ ใช่ นี่คือลิขิตแห่งสวรรค์ทำไมเราไม่รับเขามาเป็นบุตรบุญธรรมล่ะ หากเราได้พบพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของเขาในภายหลัง ก็ถือเป็นการสะสมบุญ ดีมาก เช่นนั้นเจ้าก็ควรตั้งชื่อให้เขา ทะเลกว้างใหญ่คลื่นสะสาดไร้ขอบเขตเทียบเท่าท้องฟ้า ทำไมเราไม่เรียกเขาว่า ชีเทียน ได้เลย